ฟรนไชส์หนังคนเหล็กถือเป็นแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะภาค1กับภาค2ถือเป็นหนังที่ขึ้นหิ่งกลายเป็นหนังโปรดของใครหลายต่อหลายคนเลยครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับแฟรนไชส์นี้ฮะหลังจากที่ภาค2จบไปภาคต่อๆมาเสียงวิจารณ์ถึงออกมาแตกบางคนถึงกับไม่ยอมรับภาคใหม่ๆของคนเหล็กเลยวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ JCB Studio Presents The Fallen of Terminatorเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากการเตรียมสร้างภาพยนตร์ทุนต่ำเรื่องหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Piranha 2 The Spawning ที่หนังเรื่องนี้มีปัญหามากมายในหลายๆฝั่งครับทั้งเรื่องบทหนังและเงินทุนที่เรื้อรังมานานจนใกล้ถึงช่วงเวลาถ่ายทำครับปัญหาเหล่านั้นก็ยังไม่หมดสิ้นแถมผู้กำกับดันมาลาออกกลางคันอีกฮะทางโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้อย่างโอวิดีโอ GS Sonistit กูพูดได้รอบเดียวนะแกเลยไปตามตัวผู้ชายอายุ20ปลายๆคนหนึ่งครับที่ทำงานเป็นผู้กำกับ Special Effect ของหนังเรื่องนี้ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าเจมส์คาเมรอนครับเมื่อเจมส์ถูกยื่นข้อเสนอให้มากำกับหนังเรื่องนี้แกเลยตัดสินใจรับงานกำกับครับโดยหารู้ไหมว่าเบื้องหลังเหตุผลที่แกถูกเลือกมากำกับมันเป็นแผนของโปรดิวเซอร์พี่โอวิดีโอครับ ไอ้เจมส์คาเมรอนมันยังไม่มีประสบการณ์ในการทำหนังให้แม่งกำกับหนังเรื่องนี้แหละหากคุณเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์ขึ้นมาทำงานครั้งแรกมันย่อมต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่แล้วครับซึ่งพี่โอจะใช้โอกาสนี้แหละครับทำการไล่เจมส์ออกและเข้ามาคุมงานแทนแกเคยทำแบบนี้มาแล้วและมันเวิร์คครับแกเลยมั่นใจว่าแกสามารถใช้แผนสกปรกนี้ได้อีกแน่นอนเฮียนะเนี่ยความซวยของคาเมรอนเริ่มตั้งแต่ตอนถ่ายทำครับเมื่อแกรู้ว่าทีมงานทั้งหมดเป็นคนอิตาลีถึงแม้ว่าโปรดิวเซอร์เขาจะบอกแกนะฮะว่าไม่ต้องห่วงเจมส์ไอ้พวกนั้นพูดอังกฤษได้ถึงอย่างนั้นอังกฤษมันก็ไม่ใช่ภาษาเขาครับทำให้การสื่อสารเป็นไปได้อย่างยากลำบากจนทำให้มีปัญหาในกองถ่ายพอสมควรครับมีหนำซ้ำแกยังโดนกดขี่อยู่ตลอดทั้งโดนด่าโดนดูถูกอยู่เรื่อยๆเราต้องเข้าใจนะฮะว่าตอนนั้นพี่เจมส์แกยังไม่มี power แบบในทุกวันนี้ฮะทำให้แกไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับและไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นนะฮะแกเหมาหมดแทบทุกตำแหน่งครับทั้งเขียนบทใหม่วาดสตอรี่บอร์ดใหม่รวมถึงหาสถานที่ถ่ายทำเสิร์ฟน้ำให้กองถ่ายก็ทำการทำงานในหนังเรื่องนี้ของแกนะครับมันเกินค่าแรงขั้นต่ำของแกไปเยอะเลยฮะและสุดท้ายจากการทำงานราวๆ6วันแกก็ถูกไล่ออกจากโปรเจกต์นี้จนได้ฮะโคตรซวยเลยเว้ยเงินในกระเป๋าก็แทบไม่มีแถมยังมาโดนไล่ออกอีกเอาไงดีวะถ้าบอกว่านั่นคือช่วงตกต่ำของคาเมรอนมันก็ไม่ผิดครับคาเมรอนตอนนั้นแทบไม่มีเงินเลยจะหาเงินซื้อข้าวก็ไม่มีและด้วยความเหน็ดเหนื่อยความเครียดและการขาดสารอาหารครับมีวันหนึ่งคาเมรอนล้มป่วยและหลับไปครับก่อนที่แกจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะฝันร้ายเมื่อตื่นขึ้นมาครับคาเมรอนไม่รอช้ารีบนำสมุดมาวาดสิ่งที่แกเจอในความฝันแกฝันว่าเห็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายโครงกระดูกถูกผ่าครึ่งซีกเจ้าหุ่นนั้นมาพร้อมกับมีดที่ดึงตัวเองออกมาจากเปลวไฟอย่างน่าสยดสยองทันทีที่แกวาดรูปนี้ออกมาแกก็เริ่มคิดโครงเรื่องต่อจากรูปภาพที่แกวาดไว้ครับโดยที่แกไม่รู้เลยว่าเรื่องราวที่แกคิดจากฝันนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตของแกไปตลอดกาลหลังจากเหตุการณ์นั้นครับวันต่อมาคาเมรอนเลยตัดสินใจบินกลับอเมริกาพร้อมเงินที่ไม่เหลือสักบาทต้องไปอาศัยนอนบ้านเพื่อนเลี้ยงชีพครับในระหว่างนั้นแกก็คิดแนวทางของหนังไปด้วยครับแกเริ่มคิดถึงเรื่องของตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้โดยแกอยากให้หนังมีตัวละครหลักที่เป็นผู้หญิงครับซึ่งคาเมรอนแกบอกไว้ว่าแกได้อิทธิพลจากหนังเรื่องเอเลี่ยนซึ่งเป็นหนังไซไฟไม่กี่เรื่องที่มีผู้หญิงเป็นตัวละครหลักและถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของนักรบผู้แกร่งกล้าอย่างเด็ดเดี่ยวไอเดียของหนังเอเลี่ยนเนี่ยมันถูกใจคาเมรอนมากๆเลยครับและกลายเป็นจุดตั้งต้นของตัวละครหญิงที่ทุกคนรักอย่างซาร่าคอนเนอร์ส่วนฝั่งของหุ่นยนต์แกก็เริ่มคิดแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่จะให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกสร้างในยุค 80 แกเลยเล่าเรื่องราวให้หุ่นยนต์ตัวนี้เดินทางข้ามเวลาเพื่อมาสังหารใครบางคนจากยุคปัจจุบันคาเมรอนแกเลยร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดที่พอมีอยู่ลงบนทรีทเมนต์ที่มีความยาวกว่า40 หน้าและเริ่มออกตามหาสตูดิโอที่
ใช่สำหรับหนังเรื่องนี้แต่การที่แกจะลุยเดี่ยวมันก็เสี่ยงเกินไปครับคาเมรอนเริ่มไปติดต่อเพื่อนสนิทของแกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเกลแอนเฮิร์ตโดยแกเริ่มโทรไปหาเกลและเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าแกฝันเกี่ยวกับอะไรบ้างพร้อมบอกว่าแกอยากจะนำสิ่งที่แกเจอเนี่ยมาทำเป็นหนังไซไฟสักเรื่องหลังจากนั้นฮะคาเมรอนก็ส่งทรีทเมนต์ความยาว40หน้านั้นให้เกลได้อ่านและทันทีที่เธออ่านจบเธอก็ชอบมากๆเธอบอกกับคาเมรอนว่านี่แหละโปรเจกต์ที่เธอต้องการจะทำมานานเกลเลยตกลงที่จะมาร่วมสร้างหนังเรื่องนี้ฮะพร้อมกับซื้อลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้เป็นจำนวนเพียง$1เท่านั้นกูพากยังกับมันเยอะเธอและคาเมรอนนะครับนิยามเงิน$1นั้นเปรียบดังสัญญาเลือดที่ผูกมัดทั้งคู่เอาไว้โดยสัญญานั้นมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่งครับคือเกลสามารถผลิตหนังเรื่องนี้ได้ต่อเมื่อคาเมรอนกำกับเท่านั้นแม้เกลจะตอบตกลงแต่สิ่งที่ทั้งคู่กังวลมากๆนะครับคือเรื่องทุนสร้างพล็อตหนังมันสุดล้ำยุคสักขนาดนั้นมันก็ควรจะต้องใช้ทุนสร้างระดับหลาย10ล้านในยุคนั้นนะหรือหลายร้อยล้านในยุคนี้แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่ทั้งคู่ได้แค่ฝันไว้ครับพอทั้งคู่มองว่าแค่ 3-4 ล้านก็พอแล้วประเด็นสำคัญคือมันจะมีสตูดิโอหน้าไหนที่จะยอมให้คนทำหนัง2คนสุดโนเนมผู้ซึ่งไร้ชื่อเสียงมาทำล่ะฮะคนหนึ่งก็มีเครดิตเป็นเพียงแค่อยู่ฝ่ายสเปเชียลเอฟเฟกต์และยังเคยโดนไล่ออกส่วนอีกคนก็เป็นเพียงโปรดิวเซอร์หน้าใหม่ที่ชื่อของเธอไม่มีใครคุ้นหูจู่ๆจะมาขอเงิน 3-4 ล้านเพื่อสร้างหนังสุดล้ำเกินยุคแบบนี้นายทุนที่ไหนจะกล้าเสี่ยงล่ะครับแต่คาเมรอนแกมองโลกในแง่บวกครับตัวแกเคยทำหน้าที่อยู่ฝ่ายเบื้องหลังฝ่ายศิลป์ว่ากันตามเหตุผลมันก็ดูสอดคล้องกับการทำหนังไซไฟแบบนี้เพราะอย่างน้อยแกก็มีความรู้มากพอที่จะจัดการกับพวก Special Effect ของหนังด้วยต้นทุนที่จำกัดทั้งคู่เริ่มตะเวนหาสตูดิโอที่จะมาจัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้โดยที่แรกที่ทั้งคู่นึกถึงคือ New World Picture บริษัทสร้างหนังของโรเจอร์คอร์แมนผู้กำกับภาพยนตร์เจ้าของฉายาราชาแห่งหนังเกรด B แกเปรียบดังอาจารย์ของทั้งคู่ครับและเป็นคนที่ทำให้เจมส์คาเมรอนและเกลมารู้จักกันได้เมื่อโรเจอร์ได้ยินไอเดียทั้งหมดแกก็ตอบลูกศิษย์ไปแบบตรงๆเลยว่าไอเดียของพวกเธอเนี่ยมันน่าสนใจนะแต่บริษัทของอาจารย์เนี่ยมีงบมากสุดแค่$2 ล้านนี่ฉันกะว่าจะยืมเงินพวกเธอทำหนังของตัวเองด้วยซ้ำด้วยเงินอันน้อยนิดของอาจารย์เนี่ยมันไม่สามารถทำให้หนังพวกเธอออกมาดีได้หรอกนะคาเมรอนและเกลเลยเดินคอตกครับหลังพบกับความผิดหวังจากคนที่ทั้งคู่คิดว่าคือโอกาสเดียวของพวกเขาณความมืดที่ทั้งคู่คิดว่าจะเป็นจุดจบจู่ๆก็มีแสงสว่างส่องจ้ามาใส่หน้าพวกเขาครับเมื่อผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท New World Picture ได้ย้ายไปทำงานที่บริษัทสร้างหนังที่ชื่อ Orion Picture ทั้งคู่ไม่รีรอครับที่จะส่งบทให้บริษัทสร้างหนังอ่านพอ Orion ได้อ่านก็โอ้ my god ไอรีลี่ไลอิดเลยตัดสินใจครับมานี่เดี๋ยวกูจะช่วยจัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้ให้แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าบริษัท Orion เนี่ยมันจะมี2ฝั่งครับคือฝั่งของอเมริกาและฝั่งของต่างประเทศฝั่งของอเมริกาไม่ได้ยื่นมือออกมาช่วยครับแต่เลือกจะจัดจำหน่ายของหนังเรื่องนี้เฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ฝ่ายของต่างประเทศคือฝ่ายที่ยื่นมือมาช่วยออกทุนสร้างให้ฟังแล้วดูเหมือนจะมีความหวังนะฮะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยฮะเพราะโอไรออนต่างประเทศได้มอบข้อตกลงบางอย่างคือทั้งคู่จะได้เงินตอบแทนกลับมาต่อเมื่อหนังเรื่องนั้นมันประสบความสำเร็จครับเท่ากับว่าทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ทุนสร้างอยู่ดีโดยทางโอไรออนต่างประเทศก็บอกไว้นะฮะว่าถ้ามึงอยากได้ทุนเพิ่มมึงก็ไปหาเงินเพิ่มเองนะไอสัตว์กูช่วยมึงได้แค่นี้แหละซึ่งก็มีสตูดิโอที่เป็นมิตรกับทั้งคู่อยู่บ้างแต่ก็มีหลายสตูดิโอที่จะพูดกับทั้งคู่ในโทนเดียวกันหมดว่ากูจะต้องได้เป็นคนคุมเองทั้งหมดและถ้ามึงยังยืนกรานจะทำเองทั้งหมดกูจะไม่ออกทุนให้มึงเกลเคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะครับว่ามันคือด้านมืดของวงการฮอลลีวูดมันเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าสตูดิโอฮอลลีวูดสมัยก่อนมีมุมมองต่อหนังอิสระยังไงหลังจากฝ่าฟันความผิดหวังกันมานานครับทั้งคู่ก็ได้เจอสตูดิโอที่ใช่สักทีสตูดิโอนั้นมีชื่อว่าเฮมเดลโดยเฮมเดลนะครับเขาเพิ่งร่วมทุนกับโอไรออนครับและกำลังหาหนังเรื่องใหม่ที่จะมาช่วยออกทุนและครั้งนี้โชคเข้าข้างคาเมรอนและเกลครับเพราะทางผู้อำนวยการฝ่ายผลิตของเฮมเดลอยากลองทำหนังที่บทมันแตกต่างออกนอกกรอบครับเกลจึงฉวยโอกาสนี้เข้าไปขายโปรเจกต์มาซะเลยนั่นจึงทำให้ดีลระหว่างหนังเรื่องนี้กับเฮมเดลได้ผลครับเฮมเดลได้อนุมัติงบประมาณ$4 ล้านสหรัฐสำหรับหนังเรื่องนี้ก่อนจะมีสตูดิโอย่อยหลายสตูดิโอมาคอยสนับสนุนและนั่นก็ทำให้หนังเรื่องนี้ได้ทุนสร้าง$6.4 ล้านสหรัฐมาครับขั้นตอนต่อไปคือการตามหานักแสดงสำหรับบทตัวละครหลักในเรื่องครับเริ่มจากการตามหาคนที่จะรับบทเป็นT800ซึ่งเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในเรื่องคาเม
ลอนตีความตัวละคร T800 ว่าเป็นตัวละครที่จะต้องอยู่กลมกลืนกับมนุษย์ได้แต่ยังมีคราบของความเป็นหุ่นสังหารอยู่โดยคนที่คาเมลอนจินตนาการเอาไว้คือนักแสดงแลนด์เฮนริกเซนแกถึงขั้นวาดภาพของแลนด์ในลุคคนเหล็กออกมาเลยฮะอีกทั้งตัวพี่แลนด์เองก็เคยแต่งหน้าอย่างเต็มสูบเพื่อมาเล่นเป็น T800 เวอร์ชั่นครึ่งคนครึ่งเหล็กอีกด้วยครับประเด็นคือมีช่วงหนึ่งที่คาเมลอนแกออกไปข้างนอกเพื่อประชุมครับแล้วปล่อยให้แลนด์แกนั่งเฉยๆทั้งที่เมคอัพนั้นยังติดหน้าอยู่แลนด์แกก็นั่งทำอะไรของแกไปปกติครับนั่งชิลๆจิบกาแฟแต่คนในออฟฟิศที่เห็นแกต่างพากันกลัวแกครับด้วยความที่หน้าของแกเป็นคนนิ่งๆดูขึมๆแถมเมคอัพให้หน้ากลัวอีกทุกคนในนั้นกลัวขนาดที่ว่าเกือบมีคนแจ้งตำรวจให้มาจับแลนด์แล้วครับแต่ในวินาทีนั้นเองคาเมลอนแกก็เปิดประตูเข้าออฟฟิศและบอกกับพนักงานในนั้นว่าใจเย็นทุกคนเขาแค่แต่งหน้านี่คนเว้ยแต่นั่นก็คือการพิสูจน์ว่าเจมส์คาเมลอนตาถึงมากๆนะครับที่ให้แลนด์มารับบทนี้หลังจากได้บทคนเหล็กบทต่อมาคือบททหารหนุ่มคายริสครับซึ่งสตูดิโออยากได้ผู้ชายคนหนึ่งมารับบทนี้มากๆเขามีดีกรีเป็นนักเพาะกายระดับมิสเตอร์ยูนิเวิร์สในปี 1970 อีกทั้งยังเพิ่งเล่นหนังเรื่องหนึ่งที่ณตอนนั้นฮิตพอสมควรและคนนั้นก็คืออาร์โน ชวาสเนเกอร์ฟังไม่ผิดแล้วครับตอนแรกค่ายอย่างโอไรออนอยากได้อาร์โนมารับบทเป็นคายริสถึงขั้นติดต่อเอเจนซี่ของอาร์โนอย่างดิบดีเลยนะครับเอเจนซี่เขาก็เห็นอกเห็นงามครับอยากให้อาร์โนมาเล่นบทฮีโร่เท่ๆแบบเดียวกับบทที่แกเล่นเป็นโคแนนเดอะบาร์บาเรียนครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าทางค่ายไม่ได้คุยกับคาเมลอนเลยนะครับค่ายชิ่งไปคุยกับเอเจนซี่ของอาร์โนก่อนเลยครับแล้วค่อยไปบอกเจมส์คาเมลอนทีหลังเจมส์คาเมลอนก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยฮะมึงบ้าหรือเปล่าว่าไอสัตว์อันนี้คือเขาด่าในใจนะไม่กล้าด่าตรงๆหรอกเอาอะไรคิดอยู่ให้คนตัวล่ำบึกขนาดนั้นมาเป็นทหารได้ไงฟะทรงนี้แม่งไม่ต้องใช้ปืนหรอกแค่รัวหมัดไป2ที800กูก็เละเป็นขี้แล้วแต่เขาทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าค่ายเป็นคนออกทุนแกถึงกับต้องวางแผนเลยนะครับให้อาร์โนเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับโปรเจกต์นี้ถึงขั้นเคยคิดจะไปไฟกับอาร์โนจริงๆเลยนะครับต่อมาคาเมลอนแกก็นัดอาร์โนมากินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับพร้อมกับให้อาร์โนอ่านบทหนังไปด้วยและบทสนทนาณตอนนั้นก็เกินคาดกว่าที่คาเมลอนคิดไว้เยอะครับเพราะอาร์โนแกพูดกับเจมส์คาเมลอนว่าผมชอบบทหนังเรื่องนี้นะแต่ว่าบทมันประหลาดชิบหายเลยเจมส์คือณตอนนั้นบทมันพูดถึงสาวเสิร์ฟที่ชื่อซาร่าคอนเนอร์เธอถูกตามล่าด้วยหุ่นยนต์เหล็กจากโลกอนาคตที่ถูกห่อหุ้มด้วยเนื้อหนังของมนุษย์ครับดับแรกของคนเหล็กเนี่ยมันคือหุ่นยนต์สังหารครับที่กินเนื้อมนุษย์และชำแหละเนื้อมาแปะที่หน้าครับโคตรซาดิสเลยซึ่งด้วยความที่ตัวบทคนเหล็กเนี่ยมันมีความโดดเด่นขนาดนั้นมันเลยทำให้อาร์โนแกสนใจบทนี้มากๆครับเพราะในระหว่างที่แกอ่านบทอยู่แกก็เอาแต่พรรณนาถึงความสามารถของมันต่างๆนานาขนาดที่ว่าเจมส์คาเมลอนแซวเลยนะฮะว่ามึงมาเล่นเป็นคนเหล็กไหมถ้าจะพูดขนาดนี้แต่อาร์โนในตอนแรกแกกลับลังเลและยังไม่ตอบรับครับภาพจำของอาร์โนในตอนนั้นคือโคแนนนะครับทางเอเจนซี่ของแกก็อยากให้แกเล่นเป็นพระเอกมากกว่าเป็นตัวร้ายครับที่สำคัญบทพูดตลอดทั้งเรื่องของ T800 มีเพียงแค่18ประโยคเท่านั้นครับในมุมเขาเราก็เข้าใจนะฮะเล่นโคแนนเนี่ยเป็นพระเอกพูดทั้งเรื่องมาเล่นเป็น T800 พูดไม่กี่ประโยคฮะแต่เจมส์คาเมลอนครับที่จากแอนตี้อาร์โนนะฮะแกกลับมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของนักแสดงครับชายคนนี้ไม่ได้เหมาะกับบทคายริสแต่เหมาะกับบทตัวร้ายลองคิดดูนะบทของนายคือ The Terminator แล้วหนังเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรบทบาทของนายน่ะคือชื่อเรื่องของหนังเรื่องนี้เลยนะแถมตัวนายจะได้อยู่บนโปสเตอร์หนังเด่นๆเลยนะเว้ยมันจะเป็นผลดีกับมึงไปอีกนานเลยแหละถ้ามึงเล่นเป็น T800 ขอบใจมากเจมส์แต่ไม่เอาดีกว่าแกก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าการที่แกจะหักดิบเปลี่ยนมาเล่นบทตัวร้ายเลยมันจะไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่ต่อเส้นทางการแสดงของแกครับเมื่อการคุยครั้งนั้นสิ้นสุดลงเจมส์คาเมลอนก็ดื้อดึงเลยครับยังไงมึงก็ต้องมาเป็น T800 แกลื้อบท T800 อันเดิมทิ้งไปเลยฮะเพราะบทดั้งเดิม T800 มันจะต้องกลมกลืนกับผู้คนได้ง่ายแต่กับอาโนมันไม่สามารถใช้ได้ฮะเพราะตัวพี่แกแม่งใหญ่ชัดเด่นขนาดที่ว่าเรายืนอยู่ปากซอยสามารถมองเห็นแกจากท้ายซอยได้อะเพื่อซื้อใจอาโนแกเลยตัดสินใจใช้วิธีเดียวกันกับตอนแคสพี่แรนด์เฮนริกเซนครับคือเอาภาพอาโนไปทำเป็นคนเหล็กครับเมื่ออาโนได้เห็นภาพนี้แกก็ถูกใจอย่างมากครับพร้อมกับพูดขึ้นมาเลยว่ากูคือคนเหล็กกูต้องได้เล่นบทนี้นั่นทำให้พี่แกได้เข้ามารับบทนี้แทนที่พี่แลนซ์ครับซึ่งก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกเลยครับเพราะบทบาทนี้ทำให้แกมีภาพจำในฐานะแอคชั่นสตาร์จนถึงปัจจุบันภายหลังอาโนแกได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุผลที่แกตัดสินใจรับบทคนเหล็กว่า
ผมคิดว่าการรับบทคนเหล็กมันคือก้าวสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตผมเลยอยากลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นตัวร้ายดูบ้างและอีกมุมหนึ่งคนจะได้รับรู้ว่าผมสามารถรับงานที่หลากหลายได้อีกด้วยส่วนแลนหลังจากที่ถูกแทนที่แกก็ไม่ได้ออกจากโปรเจกต์ไปเลยนะครับเพราะแกยังมาแสดงเป็นบทรับเชิญในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกที800ลั่นหัวกระบาลครับคำถามที่สำคัญที่สุดคือหลังจากที่อาโนปฏิเสธบทไคลริสไปแล้วและใครล่ะจะมารับบทนี้ต่อจากเขานั่นจึงทำให้การเฟ้นหานักแสดงผู้รับบททหารหนุ่มผู้เป็นพ่อของจอห์นคอนเนอร์ได้เริ่มต้นขึ้นและบทตัวละครนี้ได้ถูกส่งไปหานักแสดงฮอลลีวูดเอริสหลายต่อหลายคนเลยครับทั้งคริสโตเฟอร์ลีฟเมลกิฟสันเคิร์ตรัสเซลแม้กระทั่งนักร้องและมือเบสผู้เป็นไอคอนในยุค 80 อย่างสติงจากวง The Police ก็ยังถูกเสนอให้มาเล่นเป็นไคลริสครับสติงแกเล่าให้ฟังว่าทางทีมงานขอให้แกมาแสดงเป็นไคลริสพร้อมกับเงินค่าตัว 350,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่พี่สติงแกไม่เอาด้วยครับเพราะตอนนั้นแกติดเวิร์ทัวร์ของวงพอดีสุดท้ายนั่นจึงทำให้คาเมรอนหันเหไปหานักแสดงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักอย่างไมเคิลบีนครับให้มาออดิชั่นในบทนี้ซึ่งไมเคิลบีนก็ตัดสินใจไปออดิชั่นครับทั้งที่แกมองว่าหนังเรื่องนี้มันแค่หนังย้อนเวลาทุนต่ำกากๆเรื่องนึงในระหว่างที่แกออดิชั่นทุกอย่างกำลังไปได้ดีเลยครับเสียอยู่นิดเดียวคือแกดันติดสำเนียงทางตอนใต้มาด้วยระหว่างออดิชั่นครับแม้ว่าเหล่าโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้จะชอบการแสดงของไมเคิลบีนมากแค่ไหนนะครับแต่ก็รู้สึกตังหิดใจกับสำเนียงที่ออกทางใต้ของไมเคิลบีนครับคือถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองจินตนาการไคลริสคุยกับซาร่าคอนเนอร์แต่เป็นสำเนียงใต้ดูสิฮะต้นฝังพวกไม่ดีนะในอนาคตนั้นมันจะมีหุ่นยนต์พันนั้นและโยกกันเต็มไปหมดเลยแล้วตุ้งที่นี่มันไม่ร้อยหมดแต่น้อยมันเปียวปืนนั้นมันยิงโม่เราตายเม็ดแล้วตุ้งพ่มก็เป็นคนไม่กับเตินนี่ผมรักผมคลาดเป็นคาเมรอนพอเห็นแบบนี้แกเลยไปคุยกับเอเจนซี่ของไมเคิลบีนตรงๆเลยนะครับว่าไมเคิลเขาเล่นดีมากแต่ผมไม่อยากให้เขาติดสำเนียงตอนใต้มาด้วยเพราะด้วยความที่ไคลริสมาจากโลกอนาคตที่ล่มสลายไปแล้วผมไม่อยากให้ตัวละครไคลริสมีสำเนียงที่เด่นชัดขนาดนั้นจนคนดูเขาดูออกว่าตัวละครนี้มาจากตอนใต้แต่ไมเคิลบีนแกไม่ยอมแพ้นะครับแกไปฝึกพูดไม่ให้ติดสำเนียงใต้ครับเมื่อแกได้รับโอกาสในการออดิชั่นครั้งที่2แกเลยแสดงอารมณ์ทั้งหมดของไคลริสออกมาจนทีมผู้สร้างเห็นถึงความเปราะบางและจิตใจความเป็นนักสู้ที่เต็มเปี่ยมไมเคิลบีนจึงได้รับบทไคลริสมาครองครับและหลังจากแกได้รับบทนี้ไปความคิดของแกที่เคยมองหนังเรื่องนี้เป็นแค่หนังทุนต่ำกากๆเรื่องหนึ่งก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคาเมรอนได้ให้ไมเคิลบีนเห็นกระบวนการคิดทั้งหมดของแกตั้งแต่สตอรี่บอร์ดของหนังเรื่องนี้หรือภาพรวมต่างๆที่อยู่ในหัวของแกไมเคิลบีนเลยมีความมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้จะต้องฮิตแน่นอนเมื่อได้ตัวร้ายได้พระเอกแล้วก็ต้องถึงคิวนางเอกอย่างซาร่าคอนเนอร์โดยคาเมรอนมีโจทย์สำคัญคือนักแสดงคนนั้นจะต้องสามารถถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ใสซื่อและมีความเบาบางในใจเล็กๆครับก่อนจะมีการพัฒนาด้านความแข็งแกร่งทางอารมณ์ร่างกายและจิตใจอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเจมส์คาเมรอนก็มีลิสต์ดาราในใจมากมายแต่ในวันที่ออดิชั่นนะครับคนที่สะดุดตาคาเมรอนที่สุดกลับกลายเป็นนักแสดงสาววัย 27 ปีอย่างลินดาแฮมิลตันเธอเป็นนักแสดงสาวจากนิวยอร์กที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่นักเจมส์คาเมรอนรู้สึกว่าลินดาสามารถแสดงได้ทั้ง2ด้านของตัวละครซาร่าคอนเนอร์โดยเธอแสดงออกมาได้ตรงตามในหัวของคาเมรอนแบบเป๊ะๆโดยผลจากการออดิชั่นที่ดีเยี่ยมแบบนี้เธอจึงถูกเลือกให้มาเป็นซาร่าคอนเนอร์จนกลายเป็นภาพจำแบบทุกวันนี้ครับเมื่อหนังได้นักแสดงพร้อมขนาดนี้ก็ควรจะถึงเวลาถ่ายทำแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่หนังดันถูกการเลื่อนถ่ายทำไปกว่า8เดือนครับเพราะอาโนติดสัญญาถ่ายหนังภาคต่อโคแนนครับทำให้เจ้าตัวไม่สามารถมาถ่ายคนเหล็กได้ตามแผนที่วางไว้และกว่าโคแนนจะถ่ายเสร็จก็ราวๆต้นปี 1984 เลยครับมันนานชนิดที่ว่าเจมส์คาเมรอนแกสามารถเขียนบทหนังได้ถึง2เรื่องเลยครับและอีกหนึ่งอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ1สัปดาห์ก่อนถ่ายทำลินดาแฮมิลตันครับดันประสบอุบัติเหตุข้อเท้าหักก่อนถ่ายทำอีกครับแม้ว่าทีมงานจะพยายามหาทางปรับบทเพื่อให้เธอแสดงฉากวิ่งให้น้อยที่สุดก็ตามแต่ตัวเธอกลับแสดงสปิริตครับนั่นคือการที่เธอยืนกรานว่าเธอไม่อยากให้ทีมงานตัดฉากอะไรทั้งนั้นเพราะเธอจะวิ่งด้วยสปิริตของเธอเองเพื่อให้หนังออกมาดีที่สุดครับซึ่งนั่นทำให้เธอต้องพันผ้าพันแผลตลอดทุกวันครับหลังจากถ่ายทำฉากวิ่งทั้งหมดไปแต่อย่างไรก็ดีฉากวิ่งทั้งหมดเนี่ยถูกเลื่อนไปในช่วงท้ายๆของการถ่ายทำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับหลังจากที่อาโนเสร็จภารกิจทุกอย่างจากโคแนน
นะครับหนังก็พร้อมเปิดกล้องในวันที่19มีนาคมปี1984สำหรับเรื่องนี้อาโนแกไม่ได้มาเล่นๆนะครับเพราะอาโนแกทุ่มสุดตัวมากๆโดยแกฝึกการแยกชิ้นส่วนและประกอบปืนแบบปิดตาหลายชั่วโมงแทบทุกวันครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะเวลาแกไปซ้อมยิงปืนที่สนามซ้อมแกจะปิดตายิงปืนจนกว่าแกจะสามารถยิงปืนได้ในตอนที่หลับตานอกจากนี้เวลาแกซ้อมยิงปืนนะครับแกยังซ้อมอย่างหนักจนแกไม่จำเป็นต้องกระพริบตาระหว่างยิงปืนอีกด้วยซึ่งเราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเวลาถึงฉากที่ยิงปืนหรือเล็งปืนเนี่ยตาของอาโนแกแข็งยิ่งกว่ากระดกเบอร์ดี้ไปถึง8ลังครับระหว่างที่ถ่ายทำก็เต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับอย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มีต้นทุนเพียง 6.4 ล้านเหรียญทีมงานไม่มีงบมากพอที่จะรังสรรค์อะไรได้มากมายเช่นปิดถนนควบคุมฝูงชนได้ระหว่างถ่ายหนังอย่าว่าแต่ปิดถนนเลยฮะเงินค่าข้าวในกองเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าจะพอไหมกองถ่ายนี้นะฮะเรียกได้ว่าถ่ายแบบกองโจร 100% เลยมันเป็นการถ่ายหนังแบบซ่อนกล้องครับมันจะมาถ่ายนานๆหรือแช่กล้องเอาไว้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นเดี๋ยวตำรวจมาลั่นหัวอีกครับคาเมรอนและทีมงานเลยใช้วิธีการถ่ายหนังเรื่องนี้ในตอนเช้าๆครับเพื่อเลี่ยงการถูกจับได้และต้องรีบถ่ายให้ไวที่สุดอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นฉากที่ที800เข้าไปขโมยรถที่จอดอยู่ครับอาโนแกเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นแกได้รับบรีฟจากเจมส์คาเมรอนมาว่าทีเนี้ยมึงเดินไปที่ถนนนั้นนะแล้วมึงเห็นรถคันนั้นไหมมึงทุบกระจกรถแล้วขับไปเลยในตอนนั้นนะครับอาโนจะมายืนอ้ำอึ้งกังวลไม่ได้นะครับเพราะขืนยืนนานตำรวจมารวบแน่นอนครับทั้งที่รถคันนั้นแกไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นรถใครใช่รถของทีมงานที่เจมส์คาเมรอนเตรียมไว้หรือเปล่าไอ้เจมส์มันก็ไม่ได้บอกกูเลยและกูก็ไม่ได้ถามมันซะด้วยการถ่ายแบบกองโจรของหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แอบอย่างเดียวนะครับแต่มันคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในหลายๆจุดด้วยครับเช่นฉากที่ต้องเก็บศพของไคลริสในถุงนะฮะไอ้ถุงที่เขาใช้เนี่ยมันก็เป็นถุงใส่สูตรของคาเมรอนครับตอนแรกไปขอปอเต็กตึงแล้วเขาไม่ให้ในช่วงเวลากลางวันว่าหนักแล้วนะครับกลางคืนก็ไม่ต่างกันเลยครับเพราะทีมงานหนังเรื่องนี้เขาต้องรีบถ่ายรีบไปตลอดเวลาขนาดที่ว่าเจมส์คาเมรอนยังเคยโทรไปหาอาโนตอนตีสามนะฮะว่ามึงมาเล่นฉากนี้หน่อยรีบแต่งตัวและรีบถ่ายให้จบอาโนแกก็คงแบบเชี่ยเลยของมึงวะเนี่ยทำอะไรไม่ได้ด้วยรับตังค์มาแล้วนอกจากยอมแหกขี้ตามาถ่ายฉากนั้นให้เจมส์ครับนี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์แรกที่อาโนแกยอมเจมส์คาเมรอนนะครับมันเคยมีเหตุการณ์ที่แกโดนคาเมรอนด่าซะยับหมามาแล้วกับฉากในตำนานอย่างฉากI'll be backที่ตัวอาโนแกคุยกับคาเมรอนเลยว่าเอ้ยเจมส์จริงๆฉากเนี้ยกูอยากพูดคำว่า I will be back น่าจะดีกว่านะเพราะมันเป็นเครื่องจักรอะมึงจะให้มารวบคำมันก็ดูไม่ใช่แถมกูรู้สึกว่ากูอ่านรวบคำไม่สะดวกด้วยคาเมรอนเขาเลยสวนไปนะครับว่ามึงเขียนบทหนังไหมฮะมึงสร้างตัวละครนี้ไหมก็ไม่หน้าที่มึงคือแสดงไอ้สัตว์เล่นตามบทที่กูเขียนนะอาโนแกเลยจำใจต้องเล่นไปแบบเซ็งๆครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าไอ้ฉากนี้มันได้กลายเป็นฉากในตำนานและเป็นภาพจำของหนังเรื่องนี้ไปแล้ว I'll be back และอีกหนึ่งฉากที่ทุกคนจดจำได้อย่างเด่นชัดในคนเหล็กภาคแรกก็คือฉากที่ที800เวอร์ชั่นโครงกระดูกเหล็กนะครับซีนนั้นครับที800ต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าไคลริสและซาร่าคอนเนอร์ฮะกองไฟยาวประมาณ15เมตรที800ก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้เหล็กฮะหลังจากนั้นที800ถูกเหล็กทับตายคุณผู้ชมครับการจะสร้างโมเดลนี้ขึ้นมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะโดยผู้รังสรรค์เจ้าหุ่นตัวนี้ออกมานั้นคือสแตนวินสตันครับปรมาจารย์ด้าน practical effect โดยทางคาเมรอนได้นำภาพสเก็ตที่เจ้าตัวเคยวาดไว้ตอนที่ฝันร้ายมาให้สแตนดูเป็นเรฟสำหรับการต่อยอดครับจริงๆในตอนแรกแกตั้งใจที่จะติดต่อสแตนนะครับมาเพื่อแต่งหน้าอาโนเวอร์ชั่นโดนเผาจนโครงเหล็กบนหน้าโผล่เพียงแค่นั้นเองฮะแต่กลับกันครับทางสแตนบอกกับคาเมรอนว่าเฮ้ยจริงๆทีมกูทำได้เยอะกว่าที่มึงคิดนะทีมกูสามารถต่อยอดไอเดียมึงมาทำหุ่นเหล็กได้ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างสมจริงมากๆมึงว่าไงล่ะจะเอาด้วยไหมเจมส์เอาสิครับรออะไรล่ะพี่เจมส์แกก็วาดรูปสเก็ตโครงของหุ่นยนต์นะครับทั้งโครงหน้าอย่างละเอียดรวมถึงช่วงลำตัวที่แกลงดีเทลในแทบทุกส่วนครับเพื่อความสมจริงขั้นสุดและนั่นถึงทำให้สแตนวินสตันนะครับยกย่องคาเมรอนอย่างมากนะครับว่าเขาคือศิลปินที่แท้ทรูจากดีไซน์หุ่นเหล็กในฝันนะครับมันได้ถูกต่อยอดออกมาเป็นหุ่นยนต์ที่มีขนาดราว200ปอนด์มีความสูงอยู่ที่6ฟุต2นิ้วและชิ้นส่วนภายในทำมาจากโครเมียมสแตนและทีมงานของเขาใช้เวลาสร้างหุ่นนี้เป็นเวลากว่า1ปีโดยใช้นวัตกรรมอย่าง Animatronic เป็นหลักครับมันถูกใช้ในส่วนต่างๆเช่นคอศีรษะดวงตาและขากรรไกรครับขออธิบายสักเล็กน้อยเกี่ยวกับคำว่า Animatronic
มันคือการผสมผสานระหว่างคำว่าแอนิเมชันกับอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีดีไซน์ภายในเป็นเครื่องจักรที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์และในเคสของหุ่น T800 ตัวนี้นั้นชิ้นส่วนทั้งหมดจะถูกควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลครับเจ้าหุ่นตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาหลายรูปแบบเพื่อสะดวกแก่การถ่ายทำครับทั้งแบบเต็มตัวขนาดเล็กสำหรับถ่ายทำแบบ Full Shot นะครับแบบครึ่งตัวสำหรับถ่ายทำ Medium Shot นะครับหรือแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับถ่าย Close Up ครับทั้งหมดนี้ถูกทำขึ้นมาอย่างละเอียดในทุกภาคส่วนเพื่อความสมจริงและความสะดวกสำหรับให้เจมส์คาเมรอนถ่ายฉากแต่ละฉากไอฉากที่ T800 ลุกขึ้นมาจากกองไฟและเริ่มไล่ล่าซาร่ากับไคลริสนะครับคุณจะเห็นว่า T800 เดินแบบไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่คือเขาไม่ได้ใช้ CG สร้างนะครับฉากนี้แต่ทั้งหมดนี้เป็นหุ่น T800 แบบเต็มตัวครับทีมงานใช้เทคนิคสุดคลาสสิกนั่นก็คือ Stop Motion ครับค่อยๆขยับเจ้าหุ่นตัวนี้ไปเรื่อยๆมันคือการขยับแขนและขาต่อ1เฟรมนั่นแหละฮะและการขยับเหล่านี้มันต้องสัมพันธ์กับฉากข้างหลังนี้อีกด้วยครับซึ่งฉากข้างหลังหลายๆฉากจะเป็นฉากที่ทีมงานได้ถ่ายไว้ก่อนแล้วครับที่เหลือก็เพียงแค่เอาฟุตเทจที่ถ่ายของเจ้าหุ่นตัวนี้มาแปะเท่านั้นเองครับส่วนไอฉากที่ต้องใช้แค่ครึ่งตัวทีมงานนะครับกว่า5คนต้องลงทุนแบกเจ้าหุ่นตัวนี้ฮะและยังมีทีมงานบางส่วนที่ต้องขยับแขนของตัวหุ่นและเป็นการถ่ายทำแบบใช้มุมกล้องหลอกคนดูโดยชายผู้เป็นเฮดหลักในส่วนนี้คือเชนมาฮานครับเขาคือคนที่คอยควบคุมหุ่นตัวนี้อยู่ตลอดทั้งหน้ากล้องและหลังกล้องอย่างที่บอกนะครับว่าหนังเรื่องนี้สแตนแกไม่ได้มาแค่ช่วยเรื่องหุ่นนะครับแกยังมาแต่งหน้าให้อาโนอีกด้วยกับฉากที่อาโนโดนไฟเผาจนหน้าหายไปครึ่งนึงนี่แหละฮะทางทีมงานใช้วิธีแต่งหน้าของอาโนด้วยวิธี prosthetic makeup มันคือการหล่อหรือเสริมวัสดุเทียมเป็นหลักครับทีมงานเขาจะทาวัสลีนหรือครีมที่ทำมาแบบพิเศษโดยเฉพาะครับเพื่อทาบนใบหน้าของอาโนให้ง่ายต่อการเอาอันจิเนตซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับมาเพื่อทาหน้าของอาโนทั้ง2สารนี้นะครับมีคุณสมบัติที่แห้งเร็วภายในไม่กี่นาทีและเพิ่มความคงตัวซึ่งจะสามารถเก็บรายละเอียดของอาโนได้อย่างครบถ้วนครับโดยกว่าจะเสร็จกระบวนการต่างๆที่ผมพูดมานะครับอาโนต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่งหน้านานกว่า4ชั่วโมงเลยครับก่อนที่ทีมงานจะสร้างแบบจำลองใบหน้าที่เหมือนกับอาโนทุกประการทีมงานจะเสริมความแข็งแกร่งของแม่พิมพ์หน้าอาโนด้วยปูนปาสเตอร์และค่อยๆนำมันออกมาจากใบหน้าของอาโนอย่างช้าๆก่อนจะนำมาเสริมด้วยปูนปาสเตอร์อีกรอบครับและในรูปปั้นนั้นก็จะนำมาปรับแค่เพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆให้มีความสมจริงมากขึ้นครับส่วนดวงตาสีแดงของ T800 นั้นถูกทำขึ้นมาโดยใช้ไฟ LED สีแดงแบบพิเศษครับโดยดวงไฟสีแดงนั้นจะถูกฝังอยู่ในโมเดลของตัวโครงเหล็กที่ถูกเจาะรูมาตรงดวงตาโดยเฉพาะและทำการงอสายไฟที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่เอาไว้ไม่ให้สายมันโผล่มาฮะพี่สแตนวินสตันเนี่ยแกเคยบอกไว้นะฮะว่าแกยกความดีความชอบให้กับคาเมรอนครับเพราะหลักๆคือแกมีหน้าที่ในการสร้างทุกอย่างขึ้นมาแต่ทางด้านดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยคาเมรอนเป็นคนคิดเองทั้งหมดอย่างละเอียดครับผมมีเรื่องฮาๆมาเล่าอยู่เรื่องหนึ่งด้วยครับจริงๆหนังเรื่องเนี้ยมันถ่ายทำแบบกองโจรแล้วรอดมาได้สักพักใหญ่แล้วครับแต่ดันมาตายในฉากจบครับคือฉากจบของหนังเรื่องนี้มันคือฉากที่ซาร่าคอนเนอร์ขับรถออกไปนอกเมืองครับซึ่งฉากนี้มันไม่มีอะไรมากมายเลยทั้งหมดถูกคิดไว้แล้วถูกเซตและเตรียมพร้อมแค่ไม่กี่วันก่อนจะเริ่มถ่ายทำในวันต่อไปตอนนั้นลินดาแฮมิลตันก็ไม่ว่างครับเขาก็เลยให้เลขาของโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้นะฮะมาเป็นสแตนด์อินแทนครับซึ่งมันไม่ได้มีฉากแอคชั่นอะไรทั้งสิ้นครับไม่มีฉากอะไรที่น่าสงสัยแต่ความซวยคือตอนที่กำลังจะถ่ายเนี่ยดันเสือกมีไฟไซเรนกระพริบขึ้นมาครับคาเมรอนแกรู้ทันทีเลยฮะว่าทั้งกองกำลังจะเกมและทั้งกองเนี่ยไม่มีใครรู้เลยครับว่าควรจะต้องทำอย่างไรทีนี้ก็มีทีมงานคนหนึ่งฮะออกมาพูดกับตำรวจว่าคืองี้พี่ผมแค่มาถ่ายหนังให้ลูกชายพี่มันเป็นหนังที่ต้องส่งอาจารย์เขาครับผมถ่ายแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวแล้วเดี๋ยวยกกองแล้วพี่ขอโทษด้วยนะครับกูไม่ได้จะจับพวกมึงอยู่แล้วกูแค่มาตั้งด่านจับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกโชคดีครับที่พี่ตำรวจเขาเข้าใจและวันที่พวกเขาถ่ายฉากนี้กันก็ไม่ได้ใช้ทีมงานมากมายอะไรขนาดนั้นครับเลยทำให้ทั้งทีมรอดไปได้หนังสิ้นสุดการถ่ายทำราวๆต้นเดือนมิถุนายนปี 1984 ครับซึ่งหนังได้วางวันฉายไว้เป็นวันที่ 26 ตุลาคมปี 1984 เท่ากับว่าหนังมีเวลาการ post production เพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นครับแม้เวลาตัดต่อจะน้อยมากๆแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับด้วยความที่คาเมรอนแกเทพอยู่แล้วครับมีภาพในหัวตั้งแต่แรกมันเลยไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายขนาดนั้นครับแม้
จะมีปัญหาอยู่ตรงที่สตูดิโอเข้ามาแทรกแซงนี่แหละฮะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คาเมรอนแกโดนสตูดิโอบอกมาว่ามึงต้องตัดจบหนังแค่รถบรรทุกระเบิดมึงจะมาเล่าต่อให้เสียเวลาทำเชี่ยอะไรแต่เจมส์คาเมรอนตอนนี้กล้าแก่งขึ้นครับไม่ใช่ไอ้หนุ่มติ๋มธรรมดาที่ยอมจนโดนไล่ออกเพื่อให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีที่สุดแกไม่สนใจคำพูดของสตูดิโอเลยครับแกตอบกลับสตูดิโอไปว่าหนังกูงานกูไม่ต้องเสือกคุณเคยดูเรื่องเท็ดปะที่แบบตัวละครเนี่ยมันด่าเจ้านายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละฟีลลิ่งแบบนั้นเลยคุณแทนที่เจมส์คาเมรอนจะโดนไล่ออกไม่ครับแกไม่โดนเด้งอะไรทั้งสิ้นจะเด้งได้ไงล่ะเฮียมันออกทุนไปทำจนหนังจะเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับด้านดนตรีประกอบนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับผู้ที่รับหน้าที่ประพันธ์ดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้ก็คือชายที่มีชื่อว่าแบรดฟิเดลและอุปสรรคสำคัญก็คือทีมงานเนี่ยเขาลงทุนกับหนังเรื่องนี้ไปเยอะมากๆแล้วครับทั้งสเปเชียลเอฟเฟกต์ทั้งค่าตัวนักแสดงงานสร้างต่างๆคาดการว่าทางทีมนั้นเหลือเงินเพียงแค่ราวๆ $60,000 สหรัฐเท่านั้นเองครับแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แบรดรู้สึกเครียดอะไรมากครับดีกว่าไม่มีเงินใช้หรอวะก่อนที่ทางทีมนะฮะจะเริ่มพรีเซนต์เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้โดยภาพรวมของหนังมันเป็นยังไงเล่าเรื่องแบบไหนซึ่งคาเมรอนเองแกเล่าละเอียดยิบเลยครับว่าเป็นยังไงจนทำให้แบรดเองแกเริ่มคิดแล้วฮะว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งโม้ปะวะกูอยากเห็นจริงๆว่าหนังมึงจะเป็นยังไงก่อนที่คาเมรอนฮะจะฉายหนังให้แบรดได้ดูครับซึ่งทันทีที่แบรดแกได้ดูหนังเรื่องนี้แกถึงกับอุทานด้วยความทึ่งเลยครับว่าเช็ดแค่แม่งเป็นไปอย่างที่โม้จริงๆด้วยและมันกระตุ้นให้แกอยากทำดนตรีของหนังเรื่องนี้มากๆจากที่ตอนแรกแกคิดว่าคาเมรอนแค่โม้เท่านั้นตอนนี้ในใจแกไม่มีอะไรนอกจากคำนี้ฮะเลือกกูเถอะกูขอทำดนตรีให้หนังเรื่องนี้แต่แกก็เกือบจะไม่ได้ทำแล้วฮะเพราะในระหว่างตอนดูหนังเนี่ยพอไปถึงฉากที่ไคลริสยัดระเบิดใส่ที800แกดันตะโกนขึ้นมาว่าถ้าแม่งไม่ตายนะกูไม่ทำเพลงให้มึงแล้วและอย่างที่รู้ๆกันครับว่ามันไม่ตายฮะแต่ถูกระเบิดแยกเหลือครึ่งหนึ่งซึ่งก็ทำเอาแบรดหน้าเสียเลยครับ ไม่ตายเฉยเลยคือผมแค่อินนิดนึงนะครับพี่นะโชคดีครับที่ทางเจมส์คาเมรอนแกไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นครับแบรดแกก็เลยได้ทำดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้ครับในตอนนั้นแบรดแกมีความคิดว่าแกตั้งใจที่จะทำให้ดนตรีของหนังเรื่องนี้สร้างความตึงเครียดครับและทำให้คนดูกดดันในขณะเดียวกันมันก็ต้องสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูอีกด้วยการทำดนตรีของหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีห้องอัดระดับเลิศหรูฮะแต่ดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องถูกทำในโรงรถของแกครับเพราะด้วยงบประมาณที่จำกัดมากๆแกเลยจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่เพื่อให้หนังเรื่องนี้ได้เสียงที่เป็นไปตามที่แกจินตนาการไว้นอกจากอุปกรณ์ทำเพลงปกติแล้วแกยังใช้เสียงตีกระทะเหล็กที่ถูกค้อนตีเป็นเสียงเพอร์คัชชั่นครับหลักๆนะฮะแกอัดเสียงนี้ด้วยไมค์ธรรมดานี่แหละครับและก็มีเสียงอื่นๆที่แกใช้ประกอบหนังเรื่องนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงสังเคราะห์ครับที่เป็นงานถนัดของแกอยู่แล้วแกประสานดนตรีทั้งหมดที่แกสร้างขึ้นมาแบบสดๆฮะคำว่าสดที่ผมว่าเนี่ยคือสดจริงๆฮะแกไม่ได้เขียนดนตรีของเพลงนี้มาก่อนล่วงหน้าแกใช้เวลาทั้งหมดราวๆวัน2 วันในการประสานทุกอย่างทั้งหมดด้วยตัวของแกและควบคุมความดังเบาและความลงตัวด้วยตัวของแกล้วนๆครับซึ่งแกใช้แนวคิดในการแต่งเพลงนี้จากที่แกนึกภาพในหนังครับเช่นเสียงดนตรีเวลาที่ที800อยู่ในฉากถ้าจำกันได้นะครับมันจะเป็นโทนเสียงต่ำที่ดังวนซ้ำไปซ้ำมาแบรดแกเล่าว่าแกจินตนาการเสียงหัวใจของที800ครับที่จะดังไม่เหมือนคนปกติทั่วไปเสียงหัวใจของเราเนี่ยมันจะดังตึกตึกใช่ไหมแต่ว่าเสียงของที800เนี่ยมันจะดังตึงด้วยวิสัยทัศน์โคตรล้ำของแกครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดนตรีของหนังเรื่องนี้เป็นที่จดจำอย่างมากขณะที่ว่าเด็กแว้นท้ายซอยยังต้องรู้จักเมื่อเสร็จกระบวนการ post production แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเริ่มโปรโมทครับ Terminator คือหนังที่เล่าเรื่องราวของคลายรีสทหารหนุ่มจากปี 2029 ครับที่ถูกส่งมาเพื่อคุ้มกันหญิงสาวนามว่าซาร่าคอนเนอร์จากหมายหัวของหุ่นยนต์ T800 ที่ถูกส่งมาโดย AI อัจฉริยะที่ชื่อว่า Skynet เนื่องจากเธอจะให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อจอห์นคอนเนอร์และจอห์นจะกลายมาเป็นแกนนำของฝ่ายมนุษย์ในการต่อต้าน Skynet ในอนาคตความน่าเศร้าของหนังมันอยู่ที่ตรงผู้บริหารหนังเรื่องนี้แหละครับที่แทบจะไม่แคร์อะไรเกี่ยวกับตัวหนังเรื่องนี้เลยเขามองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังหุ่นยนต์โง่ๆเขาไม่ได้ใส่งบโปรโมทของหนังมากเท่าไหร่ครับซึ่งทำให้คาเมรอนแกหัวเสียมากๆหนังได้ฉายไปอย่างเงียบๆโดยที่คนทั่วไปหลายๆคนไม่ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของหนังเรื่องนี้เท่าไหร่
ไหร่นักแต่ด้วยกระแสปากต่อปากจากทั้งคนดูและนักวิจารณ์ครับเลยทำให้หนังฮิตขึ้นมาพร้อมรายได้เปิดตัว$4 ล้านและพุ่งทะยานไปเรื่อยๆจนทำรายได้ปิดไปกว่า$78.3 ล้านสหรัฐครับพร้อมเสียงวิจารณ์อันดีเยี่ยมจากทุกภาคส่วนและทำให้ทั้งผู้กำกับของหนังเรื่องนี้อย่างเจมส์คาเมรอนและนักแสดงหลัก2คนอาร์โนลด์ ชวาร์ซเนเกอร์และลินดาแฮมิลตันแจ้งเกิดอย่างสวยงามในวงการฮอลลีวูดและหนังมันไม่ได้จบแค่ภาคนี้ครับเพราะเจมส์คาเมรอนมีเรื่องราวอีกมากที่อยากจะเล่าให้คนดูหลายๆคนได้รับรู้แต่กว่าเราจะได้เห็นเรื่องราวหลังจากนั้นเราก็ต้องรอนานถึง7 ปีเต็มๆการที่หนังภาคต่อนี้มันจะคลอดออกมาได้นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะปัญหาแรกที่คาเมรอนเผชิญก็คือการตามหาสตูดิโอใหม่สำหรับหนังเรื่องนี้เพราะสตูดิโออย่างเฮมเดลผู้ออกทุนสร้างของหนังภาคแรกกำลังประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนักมากๆครับเนื่องจากว่าหลังจากการฉายของหนังภาคแรกมีหลายฝ่ายของหนังเรื่องนี้ออกมาบอกว่าเฮมเดลบิดเงินส่วนแบ่งที่ต้องจ่ายให้กับหลายฝ่ายของหนังภาคแรกเท่ากับว่าหลังจากหนังภาคแรกฉายจบไปแทบทุกฝ่ายของหนังไม่มีใครได้เงินเลยครับนำซ้ำการที่จะสร้างหนังภาคต่อได้มันต้องได้รับการอนุมัติจากเฮมเดลอยู่ดีฮะเพราะคาเมรอนได้ทำการขายสิทธิ์ของหนังไป 50% ให้กับเฮมเดลนี่ยังไม่นับสิทธิ์การผลิตของหนังเรื่องนี้ที่อยู่กับเกล แอนเฮิร์ตโปรดิวเซอร์หนังภาคแรกเรื่องราวนั้นบานปลายนำไปสู่การฟ้องร้องที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1990 ครับที่นำทีมโดยเจมส์คาเมรอนอาร์โนลด์ ชวาร์ซเนเกอร์เกล แอนเฮิร์ตและสแตน วินสตันครับด้วยข้อหาที่เฮมเดลบิดเงินพวกเขามานานซึ่งก็มีข่าวแว่วออกมาอีกทีว่าเฮมเดลเป็นสตูดิโอที่บิดเงินหนังหลายๆเรื่องเป็นว่าเล่นบวกกับการที่มีหนังขาดทุนหลายเรื่องทำให้เฮมเดลแทบไม่มีเงินในการจ่ายเลยเมื่อเรื่องราวมันเริ่มจะหนักมากขึ้นตัวของอาโนในตอนนั้นเลยเสนอให้ทางสตูดิโอหนังอิสระที่กำลังมาแรงมีหนังสุดฮิตอย่าง Total Recall ครับที่กำลังฉายอยู่พอดีซึ่งทำให้อาโนได้คอนเนคชั่นไปพอสมควรครับโดยทางมาริโอ แคสซาเป็นคนออกไปเจรจากับจอห์น เดลี่เจ้าของเฮมเดลด้วยตัวเองเลยครับไอ้จอห์นกูให้มึง$10 ล้านสหรัฐสำหรับส่วนแบ่งสิทธิ์ของหนังและพี่มาริโอแกฉลาดครับแกรู้อยู่แล้วว่าจอห์น เดลี่เนี่ยมันต้องเหลี่ยมแน่นอนไหนจะประวัติที่ไม่ค่อยดีนะฮะไม่สนิทกูบิดหมดพี่มาริโอแกเลยวางแผนครับแอบไปติดต่อกับธนาคารของอีกฝ่ายเพื่อกดดันให้จอห์นปิดดีลสุดท้ายเลยปิดดีลที่$10 ล้านสหรัฐครับส่วนฝั่งของเกลนั้นเฮียมาริโอเราก็จัดการจ่ายเงิน$5 ล้านให้ครับพร้อมกับให้เครดิตของเธอในฐานะ Executive Producer ถ้ารวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆกับการได้สิทธิ์ของหนังเรื่องนี้มาก็ตกอยู่ที่ราว$17 ล้านสหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วปรับอัตราเงินเฟ้อก็ตกที่เกือบ41 ล้านเป็นดีลที่โหดมากๆขนาดที่เฮียมาริโอยังบอกเลยนะฮะว่านี่เป็นดีลที่บ้ามากๆแต่แกไม่ได้เสียดายเลยที่จะต้องทุ่มเงินขนาดนี้เพราะแกชอบหนังภาคแรกและมั่นใจในตัวศักยภาพของคาเมรอนอยู่แล้วครับเมื่อทุกอย่างกำลังไปได้สวยคาเมรอนจึงเริ่มเขียนบทหนังภาคต่อโดยในบทภาคต่อนี้แกได้นำคอนเซปต์เก่าของภาคแรกมาใช้ใหม่อีกรอบครับในบทดั้งเดิมที่ถูกตัดออกไปในภาคแรกคาเมรอนได้เขียนไว้ว่าหลังจากจัดการหุ่น T800 ได้แล้วสกายเน็ตก็ทำการส่งหุ่นอีกตัวมาเพื่อปิดเกมซึ่งหุ่นตัวนั้นมีลักษณะเป็นเหล็กไหลครับสามารถปลอมตัวและฟื้นได้อย่างรวดเร็วฟังมาถึงตรงนี้ก็คุ้นๆกันแล้วใช่ไหมล่ะฮะมันก็คือคอนเซปต์ตั้งต้นของหุ่น T1000 นั่นเองครับแต่ด้วยปัจจัยด้านต้นทุนและเนื้อเรื่องที่เยอะเกินไปเลยทำให้บทส่วนนั้นถูกตัดไปครับพี่เจมส์ก็นำเรื่องส่วนนั้นมาปัดฝุ่นใหม่และใส่ในภาคที่2ครับเจมส์แกก็เริ่มพยายามหาความแปลกใหม่ที่จะไม่ให้หนังภาคนี้มีพล็อตคล้ายกับภาคแรกทันใดนั้นแกก็เลยคิดว่าทำไมกูไม่พลิกหนังภาคแรกใหม่อีกทีเลยล่ะการทำแบบนั้นมันจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับตัวหนังมากขึ้นแกเลยตัดสินใจเปลี่ยน T800 ของอาโนใหม่จากภาคแรกที่โคตรร้ายมาภาคนี้เรียกได้ว่าโคตรจะคนดีโดยแกมั่นใจว่าบทนี้แหละมันขายได้แน่นอนและแกก็เอาบทนี้นะฮะไปให้อาโนดูครับซึ่งหลังจากอาโนได้อ่านบททั้งหมดแล้วอาโนแกถึงกับทึ่งในการเปลี่ยนขั้วที่ภาคนี้กลายเป็นคนดีคาเมรอนส่งบทให้อาโนอ่านในระหว่างที่นั่งเครื่องบินไปเมืองคานส์ครับวันรุ่งขึ้นอาโนก็ได้คุยกับคาเมรอนโดยตรงว่าเจมส์กูชอบบทนี้มากๆเลยนะแต่ทำไมกูไม่ได้ฆ่าใครในเรื่องเลยวะในบทจอห์น คอนเนอร์มันสั่งT800ว่ามึงสิฆ่าไผบ่ได้เด้อบักห่านี่มึงจะไม่ใส่บทที่กูแอบเอาแกตลิงรัวกระหน่ำฆ่าคนไปแล้วอะไรแบบนี้เลยเหรอไอโนมึงฟังกูนะ
มันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลมันอาจจะมีพล็อตโฮในบทและเกี่ยวกับกฎหมายแต่มึงจะเป็นฮีโร่ในภาคนี้ที่มึงไม่ได้ฆ่าใครเลยแม้แต่นิดเดียวมันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญในเรื่องจอนมันจะสั่งให้ที800ไม่ฆ่าใครและมึงก็จะรอดอาโนแกหัวเสียกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับคาเมลอนก็เลยค่อยๆเกลี้ยกล่อมให้อาโนมองภาพที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมว่าการที่ตัวละครมันเปลี่ยนไปแบบนี้มันจะส่งผลดีต่อภาพรวมของหนังเรื่องนี้มากแค่ไหนถ้าอาโนฆ่าใครสักคนไปมันจะทำให้คนดูไม่รู้สึกรักตัวละครนี้ครับเมื่ออาโนได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ทำให้แกทึ่งกับวิสัยทัศน์ของเจมส์คาเมลอนครับและทำให้อาโนยอมรับเรื่องนี้มากขึ้นและตัดสรู้ว่าการที่เปลี่ยนที800เป็นคนละคนมันช่วยส่งผลให้คนดูสามารถแยกหนังเรื่องนี้จากหนังภาคแรกได้และสามารถดูซ้ำได้ตลอดโดยไร้เงื่อนไขอาโนเลยตัดสินใจตอบรับคำชวนของคาเมลอนครับพร้อมกับได้ค่าตัวที่มากขึ้นกว่าภาคแรกหลายเท่านอกจากนี้เฮียมาริโอเนี่ยแกยังตอบแทนอาโนนะฮะด้วยการมอบเครื่องบินเจ็ตเกาสตรีม3เครื่องบินนี้มีมูลค่าราวๆ 12.75 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหนังภาคนี้ครับเล่าเรื่องราว11 ปีหลังจากหนังภาคแรกจบไปภาคแรกสกายเน็ตมันทำภารกิจในการฆ่าซาร่าคอนเนอร์ไม่สำเร็จฮะสกายเน็ตจึงคิดแผนใหม่ด้วยการส่งหุ่นเหล็กเหลวที 1000 มาฆ่าจอห์นคอนเนอร์โดยทางฝ่ายจอห์นคอนเนอร์ก็ได้ส่งที800โมเดลเดิมกับภาคแรกนะฮะแต่ถูกตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อมาคุ้มกันจอห์นในวัยเด็กฮะหนังภาคนี้นอกจากจะต้องเอาตัวรอดจากหุ่นที 1000 แล้วจอห์นที800และซาร่ายังต้องไปยับยั้งเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดวันพิพากษาโลกครับภาคนี้มีตัวละครใหม่2ตัวที่เป็นตัวแปรสำคัญของหนังอย่างจอห์นคอนเนอร์วัยเด็กและที 1000 ซึ่งกว่าจะได้แคสที่น่าจดจำแบบในทุกวันนี้นะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยจอห์นคอนเนอร์ในอุดมคติของคาเมรอนนะครับต้องเป็นตัวละครที่มีการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งด้านจิตใจและความแก่เกินวัยที่สามารถใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ได้สบายและไม่ว่าจะมีเด็กมาออดิชั่นบทนี้มากแค่ไหนนะครับก็ไม่มีใครที่ถูกใจคาเมรอนเลยฮะทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งครับที่ทีมงานออกไปสำรวจสถานที่วันนั้นเมลี่ฟินแคสติ้งไดเรคเตอร์ของหนังเรื่องนี้แกไปด้วยครับแกก็ไปเห็นเด็กคนหนึ่งเข้าครับที่ยืนเอาหลังพิงกำแพงไอเด็กนั่นมันเป็นใครวะหล่อมาแต่ไกลเลยก่อนที่เดลี่จะจ้องหน้าและยิ้มให้เด็กหนุ่มคนนั้นจนเด็กหนุ่มคิดในใจนะฮะว่าพี่เขาเป็นเฮียอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยจ้องกูอย่างเดียวเลยเด็กหนุ่มที่ผมพูดถึงอยู่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองครับเด็กชายที่มาพร้อมกับทรงผมปัดเป๋ที่โคตรเท่ยิ่งตอนหนังเข้าใหม่ๆนะวัยรุ่นไทยหลายคนตัดทรงนี้ตามแกเพียบเลยเมลี่ก็เลยได้ขอให้เอ็ดเวิร์ดไปลองทดสอบหน้ากล้องร่วมกับลินดาแฮมิลตันดูหน่อยแน่นอนครับว่าการไปเทสหน้ากล้องกับดาราดังระดับนั้นไม่เยี่ยวเล็ดก็บุญแค่ไหนแล้วครับเขาไม่ได้เรียนการแสดงมาตั้งแต่ต้นคือดาราหลายคนเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากการเรียนการแสดงตั้งแต่เด็กพอไปเทสหน้ากล้องหรือออดิชั่นเขาจะไม่ค่อยเกรงครับซึ่งเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแกเกรงครับและเล่นแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่คาเมรอนพอเห็นเนี่ยก็โอ้โหไม่เอารอแค่ไหนกูก็ไม่เอาและเอ็ดเวิร์ดแกก็รู้ตัวดีนะครับว่าแกทำได้ไม่ดีในตอนที่แคสบทนี้และอาจจะหมดสิทธิ์เป็นจอห์นคอนเนอร์แล้วแต่เมลี่เนี่ยก็ไปตื้อเจมส์คาเมรอนนะครับว่าเฮ้ยพี่ให้โอกาสเด็กมันหน่อยจนคาเมรอนต้องยอมครับรอบนี้เมลี่ได้ส่ง acting coach ให้เอ็ดเวิร์ดโดยตรงเลยครับเพื่อให้เอ็ดเวิร์ดได้เตรียมพร้อมให้ดีกว่าเดิมหลังจากไปอัพเวลมาครับเอ็ดเวิร์ดในเวอร์ชั่นสิทธิ์คุงเงาะประทับร่างก็สามารถคว้าใจเจมส์คาเมรอนได้สำเร็จครับและได้ครอบครองบทจอห์นคอนเนอร์ในที่สุดต่อมาก็คือบทที 1000 ครับเป็นบทที่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะฮะเพราะบทบาทนี้คาเมรอนอยากให้มีความตรงข้ามกับอาโนในแทบทุกด้านครับอาโนอย่างที่พวกเรารู้กันดีนะแกคือผู้ชายล่ำบึกหน้าอกใหญ่ดากแน่นนะฮะแต่กลับกันคาเมรอนมองนักแสดงที่จะมาเล่นเป็นที 1000 ต้องเป็นคนที่มีรูปร่างผอมเพรียวและรวดเร็วมีหุ่นคล้ายๆกับนักเต้นระบำตามผับเจมส์คาเมรอนได้วางตัวบิลลี่ไอดอลนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังมารับบทนี้ถึงขนาดที่ว่าวาดคอนเซปต์อาร์ตเอาไว้อีกแล้วฮะแต่น่าเศร้าที่ก่อนจะถึงการออดิชั่นบิลลี่แกประสบอุบัติเหตุระหว่างขับมอเตอร์ไซค์จนขาหักครับทำให้แกหมดสิทธิ์ไปออดิชั่นและพลาดโอกาสรับบทเป็นที 1000 อย่างน่าเสียดายระหว่างที่ทีมงานกำลังหาคนมาเล่นเป็นที 1000 ครับมันก็มีเอเจนซี่ของนักแสดงคนหนึ่งครับที่ติดต่อไปหาเมลี่ฟินโดยบอกว่าเขามีนักแสดงที่ดูแลอยู่คนหนึ่งนะมีหน้าตาที่ดูละไม้คล้ายกับเดวิดโบวีผสมกับเจมส์ดีนซึ่งเด็กของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่คาเมรอนแก้จินตนาการเกี่ยวกับที 1000 เอาไว้หลังจากการคุยกับเมลี่ฟินนะครับเอเจนซี่คนนั้นก็รีบติดต่อไปหานักแสดงที่ตัวเองดูแลอยู่ในทันทีฟังนะนายจะต้องไปที่สำนักงานของเจมส์คาเมรอนที่นั่นนายจะ
จะได้พบกับเมลี่ฟิน Casting Director ของหนังเรื่องนี้และที่ฉันรู้ก็คือว่าพวกเขากำลังมองหานักแสดงที่จะมารับบทสำคัญขอให้โชคดีนะนักแสดงที่เอเจนซี่คุยด้วยมีชื่อว่าโรเบิร์ต แพทริกครับแกเป็นนักแสดงที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเท่าไหร่นักณตอนนั้นแกกำลังประสบปัญหาทางการเงินพอดีครับต้องทำงานพิเศษต่างๆหามรุ่มหามค่ำเพื่อเลี้ยงชีพครับแม้ว่าตัวแกจะพอมีเครดิตจากการเล่นเป็นตัวประกอบในหนัง Die Hard ภาค 2 ไปบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้วิกฤตทางการเงินตอนนั้นของแกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเข้ามายังไงก็ต้องคว้าไว้ครับโดยการออดิชั่นของหนังเรื่องนี้แกจำเป็นจะต้องผ่านด่าน 4 ด่านก่อนครับเพื่อที่จะได้รับบทด่านแรกคือเผชิญหน้ากับเมลี่ฟิน Casting Director ของหนังด่านที่ 2 คือเผชิญหน้ากับเจมส์ คาเมรอนด่านที่ 3 คือการอ่านบทจริงๆจังๆครั้งแรกและด่านไฟนอลนะฮะคือการทดสอบหน้ากล้องการเผชิญหน้ากับเมลี่นั้นมันมีความยากพอสมควรครับเพราะโรเบิร์ตแกไม่รู้เลยว่าบทที่แกได้มันคือบทเกี่ยวกับอะไรตัวละครเป็นอย่างไรแกเลยพยายามสร้าง First Impression ที่ดีที่สุดให้กับเมลี่โดยการจ้องหน้าของเมลี่อย่างเลือดเย็นผ่านดวงตาสีฟ้าของแกเล่นซะเมลี่ขนลุกเลยครับถ้าเกิดว่ากูไม่ให้บทมึงเนี่ยมึงจะต่อยกูไหมเนี่ยแต่จริงๆเมลี่เขาประทับใจนะครับเขาชอบมากๆจนเมลี่เนี่ยต้องขออัดวิดีโอที่แกจ้องตาเมื่อกี้นี้ไว้เลยฮะและเมลี่ก็ได้บรีฟให้กับโรเบิร์ตเพิ่มเติมว่าโอเคตอนนี้เราอยากให้คุณจ้องตาแบบเลือดเย็นเหมือนที่คุณทำเมื่อกี้เลยนะและก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณจดจำเพิ่มเติมคุณคือฆาตกรที่เปรียบดังสิ่งมีชีวิตที่มีเซนส์ในการรู้บางสิ่งบางอย่างได้อย่างหนักแน่นทีนี้ผมอยากให้คุณเนี่ยลองแสดงการเคลื่อนไหวแบบที่พูดไปให้ดูหน่อยในตอนนั้นโรเบิร์ตแกก็พยายามคิดถึงการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆครับทั้งเหล่าสัตว์นักล่าจำพวกนกอินทรีเหยี่ยวรวมถึงเหล่าแมลงแกนำการเคลื่อนไหวเหล่านั้นมาผสมรวมกันและค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆโรเบิร์ตแกรู้ครับว่าเมลี่ติดกล้องไปทั่วสตูดิโอแกเลยตัดสินใจใช้ Eye Contact กับกล้องให้มากๆเพราะการทำสิ่งนั้นมันจะช่วยสื่อสารไปหาคาเมรอนที่จะได้ดูเทปนี้อย่างแน่นอนครับและสิ่งที่โรเบิร์ตทำนะครับมันก็ถูกใจเมลี่อย่างมากก่อนที่เมลี่จะทำการส่งคลิปเหล่านั้นให้คาเมรอนดูในทันทีครับเมื่อคาเมรอนดูคลิปปุ๊บก็รีบโทรศัพท์ไปหาเมลี่เลยฮะโรเบิร์ตผ่านด่านแรกแล้วและแกอยากให้โรเบิร์ตไปพบกับแกในห้องทำงานของแกทันทีชื่อโรเบิร์ต แพทริกใช่ไหมผมดูคลิปวิดีโอที่คุณแสดงกับเมลี่แล้วไหนลองแสดงแบบนั้นให้ผมดูหน่อยโรเบิร์ตเขาก็แสดงแบบที่ทำให้กับเมลี่ดูฮะและแกก็ผ่านแบบง่ายๆเลยครับวันต่อมาครับโรเบิร์ตก็เข้าไปอ่านบทของหนังเรื่องนี้ฮะซึ่งก็เป็นด่านที่ 3 ของการออดิชั่นนั่นคือครั้งแรกที่โรเบิร์ตรู้ว่าแกได้มาเล่นหนังคนเหล็กภาค 2 ครับโรเบิร์ตอ่านบทหนังเรื่องนี้อยู่กว่า5 ชั่วโมงครับซึ่งการอ่านบทครั้งนี้แกไม่ได้อ่านผ่านๆนะครับแต่แกพยายามค่อยๆอ่านแบบลงลึกให้ได้มากที่สุดเพราะตัวละครที 1000 มันเป็นตัวละครที่ใหม่มากๆและด้วยความที่ตรงหน้าแกไม่ได้มีสตอรี่บอร์ดให้ดูครับแกเลยต้องจินตนาการเอาล้วนๆในระหว่างที่อ่านบทโรเบิร์ตแกก็เครียดมากๆเลยนะครับแกไม่มั่นใจในบทบาทของแกเท่าไหร่และในช่วงที่แกคิดเครียดอยู่นั้นแกก็ถามตัวเองในใจนะว่ากูเนี่ยนะผู้ถูกเลือกพี่เจมส์เนี่ยก็เห็นว่าโรเบิร์ตแกทำท่าทางกังวลนะฮะแกเลยเดินไปสะกิดโรเบิร์ตแล้วบอกว่าเฮ้ยบทตัวละครนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อมึงนะทำให้โรเบิร์ตครับแกผ่อนคลายลงมากและพร้อมกับด่านสุดท้ายคือการเทสหน้ากล้องและแกก็สามารถคว้าบทนี้ไปได้ครับในการฝึกเป็นหุ่นยนต์จากโลกอนาคตแกจึงต้องฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งมากขึ้นหุ่นยนต์มันจะต้องไม่มีการแสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นและนั่นก็คือโจทย์ที่โรเบิร์ต แพทริกนำมาต่อยอดครับแกฝึกการวิ่งโดยไม่แสดงอาการเหนื่อยฮะแกบอกว่าเพื่อให้แกสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้แกต้องฝึกซ้อมวันละ4 ครั้งและฝึกร่างกายให้พร้อมครับและเหตุการณ์นี้ก็สะท้อนว่าไอสิ่งที่แกฝึกมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างมากครับอย่างเช่นฉากที่ที 1000 วิ่งไล่จอห์น คอนเนอร์ในลานจอดรถที่ห้างซีนนี้ถ้าจำกันได้จอห์นจะขับมอเตอร์ไซค์หนีที 1000 ทันครับแต่ในเบื้องหลังด้วยความที่โรเบิร์ตแกซ้อมมาหนักมากๆตอนถ่ายแกเลยวิ่งตามทันมอเตอร์ไซค์ของเอ็ดเวิร์ด ฟอร์ลองทุกรอบเลยครับจนเจมส์ คาเมรอนต้องขอให้แกเฮ้ยมึงวิ่งช้าๆลงหน่อยเว้ยเราพูดถึงตัวละครใหม่ๆกันไปแล้วนะครับขอกลับมาพูดถึงตัวละครเก่าอย่างซาร่า คอนเนอร์กันดีกว่าฮะเพราะด้วยความที่ตัวละครซาร่า คอนเนอร์ในภาคนี้มีการพัฒนามากๆพอสมควรครับจากเดิมที่ซาร่าในภาคแรกต้องมาต่อกรกับ T800 และแทบจะเป็นผู้ถูกล่าแต่
ครั้งนี้จากผลกระทบในรอบนั้นทำให้เธอเปลี่ยนไปแบบคนละด้านเลยฮะกลายเป็นหญิงแกร่งสุดห้าวผู้ไม่ยอมคนครับซึ่งบทที่เปลี่ยนไปแบบคนละด้านนี้มันก็ถูกใจลินดาแฮมิลตันมากๆเธอต้องเข้าคอร์สสุดหฤโหดสำหรับบทนี้อีกด้วยฮะโดยเธอต้องเข้ายิมวันละ3 ชั่วโมงสัปดาห์ละ6 วันเป็นเวลากว่า13 อาทิตย์เพื่อเตรียมตัวมารับบทนี้ครับรวมถึงฝึกเรื่องการใช้อาวุธต่างๆที่สำคัญเธอฝึกทั้งหมดนี้หลังจากที่เธอเพิ่งคลอดลูกชายคนแรกของเธอครับสปิริตสูงมากๆจริงๆฮะและตัวลินดานี่แหละฮะที่เป็นคนออกไอเดียกับเจมส์คาเมรอนเองว่าอยากให้ซาร่าคอนเนอร์อยู่ในโรงพยาบาลบ้าเธอมองว่าการที่ซาร่าคอนเนอร์เจอเหตุการณ์สุดเลวร้ายขนาดนั้นมันต้องส่งผลกระทบอย่างมากต่อสภาพจิตใจของเธอซึ่งคาเมรอนก็ตอบรับคำขอนี้ทันทีรวมไปถึงต่อยอดบทบาทของเธอให้ไปได้มากขึ้นครับหนังภาคนี้เริ่มถ่ายทำช่วงต้นเดือนตุลาคมปี 1990 พร้อมกับทุนสร้างที่สูงลิ่วถึง$75 ล้านสหรัฐซึ่งมันสูงกว่าภาคแรก11 เท่าเลยนะครับเป็นการตอกย้ำว่าหนังภาคนี้มันไปไกลมากๆกว่าภาคแรกพอสมควรนั่นรวมไปถึงฉากแอคชั่นที่เล่นใหญ่และจัดเต็มกว่าเดิมอย่างมากตั้งแต่ฉากขับมอเตอร์ไซค์หนีรถบรรทุกในตำนานที่ฉากนี้ถ่ายทำที่พูครีกถนนเฮเวนเฮิร์สเพื่อถ่ายฉากนี้ทีมงานลงทุนเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำในการถ่ายฉากนี้โดยเฉพาะเลยฮะหรือการที่ทีมงานตัดสินใจบูรณะโรงงานเหล็กกล้าที่ปิดตัวไปแล้วขึ้นให้กลายเป็นฉากไคลแม็กซ์สุดมันในหนังภาคนี้ซึ่งความฮาคือทีมงานเขาเปลี่ยนโรงงานใหม่ได้เหมือนจริงมากๆจนพนักงานที่เคยทำงานที่โรงงานนั้นถึงกับงงเลยว่าเอ้าโรงงานกูกลับมาเปิดตอนไหนวะเนี่ยหรือการระเบิดตึกเป็นว่าเล่นครับเหมือนคาเมรอนแกแค้นฮะภาคที่แล้วกองถ่ายกูยังกะโจรมาภาคนี้จัดเต็มแม่งเลยฮะซึ่งส่วนหนึ่งที่แกสามารถสร้างฉากพวกนี้อย่างจัดหนักจัดเต็มได้เพราะว่าเฮียมาริโอเจ้าของค่ายแกปล่อยคาเมรอนมากๆให้คาเมรอนเนรมิตและสร้างสิ่งต่างๆได้ตามใจเลยครับและฉากที่คนในกองถ่ายบอกว่ามันคือสุดยอดแห่งความหวาดเสียวคือฉากไล่ล่าที่T-1000ขับเฮลิคอปเตอร์ครับสตันท์แมนที่รับหน้าที่เป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์มีชื่อว่าชักแทมโบโรครับแกมีดีกรีเป็นถึงอดีตนักบินที่เคยขับฮอในสงครามเวียดนามเลยนะฮะโดยแกจะต้องขับฮอลอดใต้ไฮเวย์ครับดูในหนังแบบผิวเผินมันอาจจะเหมือนง่ายนะครับแต่เบื้องหลังมันไม่ง่ายเลยครับขนาดที่ว่า DP และตากล้องของหนังเรื่องนี้ถึงขั้นบอกเองนะว่ากูไม่ถ่ายนะชีวิตกูมีค่าเพราะถ้าขับหรือถ่ายพลาดนิดเดียวหนังมึงได้กลายเป็น Final Destination แน่เมื่อไม่มีใครอยากถ่ายเจมส์คาเมรอนก็ต้องลงสนามเองไอ้พวกใจเสาะมากูเองก็ได้โดยการถ่ายฉากนี้มีเพียงแค่ตัวแกที่แบกกล้องกับคนขับรถที่ขับตามฮอเท่านั้นครับคาเมรอนจำเป็นจะต้องถ่าย2 รอบเพื่อจับภาพ2 มุมที่แตกต่างกันนั่นคือมุมจากด้านข้างเฮลิคอปเตอร์และมุมจากด้านหลังของเฮลิคอปเตอร์ก่อนถ่ายนะชักแกก็บอกกับเจมส์นะครับว่าเฮ้ยขอเวลาสักแป๊บเพื่อเตรียมตัวหน่อยอ้าวได้อยู่แล้วชักเอ้ยซีนนี้มึงไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาจงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหวถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่บินไปลอดใต้สะพานเท่านั้นพอและทันทีที่เริ่มถ่ายนะฮะชักก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะแกสามารถถ่ายทำได้แบบเทคเดียวผ่านฉลุยทั้ง2ช็อตเลยฮะนอกจากฉากรอดใต้สะพานซึ่งเป็นเพียงแค่1ซีควินซ์เล็กๆจากฉากไล่ล่าทั้งหมดแล้วไอตัวฉากไล่ล่าเองก็ถ่ายทำยากไม่แพ้กันครับอย่างฉากโคสอัพทีมงานต้องสร้างเฮลิคอปเตอร์จำลองแล้วแขวนไว้บนเครนครับให้เหมือนว่ามันกำลังบินอยู่และเพื่อความสมจริงการถ่ายฉากนี้มันต้องเอาฮอมาบินกลางถนนอยู่ดีครับโดยเรื่องนี้อดัมกรีนเบิร์ก DP ของหนังนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าทีมงานต้องไปปิดทางด่วนลองบีดเป็นระยะทางกว่า5 ไมล์ครึ่งเพื่อถ่ายฉากนี้ฉากเดียวและทีมงานต้องลงทุนเช่าสายเคเบิลที่มีอยู่จากสตูดิโอฮอลลีวูดทั้งหมดครับในการที่จะเดินสายเคเบิลในความยาว5 ไมล์ครึ่งมันยากมากๆฮะเลยทำให้การถ่ายทำฉากนี้ฉากเดียวกินเวลาไปราวๆ3 อาทิตย์ครับพักจากฉากโหดๆมาฉากฮาๆบ้างดีกว่าครับหนึ่งในภาพจำของคนเหล็กแทบทุกภาคคือฉากที่T-800มาขโมยเสื้อผ้าใส่นี่แหละฮะจริงๆแล้วเบื้องหลังของฉากนี้ยิ่งกว่าคอนเทนต์อีกครับเพราะด้วยความที่ในซีนนี้ทุกคนในฉากต้องมีสีหน้าที่งงและตกใจอยู่เป็นทุนเดิมครับอาโนแกเลยปิ๊งไอเดียเลยว่าถ้าจะให้คนมันงงและช็อกแตกที่สุดก็ต้องทำตัวให้เด่นที่สุดแกเลือกที่จะใส่กางเกงบ็อกเซอร์สีม่วงที่โคตรจะดึงดูดสายตาไปถ่ายทำฉากนั้นครับโดยที่ไม่บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวผลลัพธ์ที่ได้คือแทนที่ทุกคนจะทำหน้าตายครับทุกคนมองด้วยความงงครับบางคนหลุดขำก็มีฮะ
ยังไม่จบนะครับเพราะในระหว่างที่ถ่ายทำฉากนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในกองจริงๆเพราะเข้าใจผิดคิดว่าผับที่ทีมงานเซตขึ้นมันคือผับจริงๆและฟุตที่ถ่ายอยู่กำลังไปได้ดีเลยอาโนแกก็แก้สถานการณ์ด้วยการบอกผู้หญิงคนนั้นไปว่าไม่ต้องตกใจนะครับผมเป็นนักเต้นระบำชายในผับเฉยๆไม่ต้องตกใจทำให้ทั้งกองรอดตัวไปได้อย่างบุดหวิดครับหลังจากหนังสิ้นสุดการถ่ายทำไปในช่วงเดือนมีนาคมปี 1991 ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเวลานรกแห่งการตัดต่อโดยสิ่งที่เหนื่อยที่สุดจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก CG เหล็กเหลวของ T1000 ครั้งนี้ได้ทีมงานของสแตนวินสตันเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือได้เดนิสมูเลนหัวหน้าแผนก Visual Effects จาก ILM ดีกรีเจ้าของรางวัลออสการ์จากหนัง Return of the Jedi E.T. และหนัง Indiana Jones ภาค 2 เข้ามาช่วยครับด้วยความที่ตัวละคร T1000 มันเป็นเหล็กเหลวทั้งตัวและมีฉากที่ใช้ CG ทั้งตัวสิ่งที่ทีม CG ทำก็คือสร้างแบบจำลองของโรเบิร์ตแพทริกขึ้นมาครับโดยให้โรเบิร์ตแพทริกเข้าห้องสแกนเลเซอร์นานกว่า3วันเพื่อบันทึกรูปลักษณ์ของโรเบิร์ตได้อย่างสมจริงและแม่นยำที่สุดนั่นรวมถึงการที่โรเบิร์ตต้องแสดงอารมณ์กว่าหลายรูปแบบสำหรับการสร้างโมเดลในอนาคตนอกจากเรื่องรูปลักษณ์แล้วทีมงานยังต้องวาดตารางบนตัวของโรเบิร์ตครับเพื่อศึกษาการเคลื่อนไหวของโรเบิร์ตจากทั้งกล้ามเนื้อท่าทางการเคลื่อนไหวต่างๆของเขาเพื่อให้ได้ความสมจริงที่สุดในการสร้างตัวละคร T1000 ตามวิสัยทัศน์ของเจมส์คาเมรอนเมื่อการจับภาพเคลื่อนไหวของโรเบิร์ตแพทริกเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาสร้างเหล็กเหลวของ T1000 ครับซึ่งการสร้าง CG เหล็กเหลวของ T1000 นั้นมันคือการต่อยอดจากการสร้าง CG ในผลงานก่อนหน้านั้นของเจมส์คาเมรอนอย่างเรื่อง The Abyss ที่ครั้งนี้ทาง ILM ก็นำคอนเซปต์ที่เคยใช้มาปัดฝุ่นและเพิ่มเติมรายละเอียดจนทำให้ฉาก CGI ต่างๆของ T1000 นั้นดูสมจริงมากขึ้นกว่าเดิมครับนอกจากเรื่อง CG ที่เป็นของใหม่ในตอนนั้นเมคอัพอื่นๆหรืองานอนิเมทรอนิกของสแตนวินสตันก็ใช่ว่าจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าในหนังเรื่องนี้มีการใช้เทคนิคขึ้นชื่อของทีมนี้เยอะพอสมควรครับยกตัวอย่างเช่นฉากที่ T800 นะครับคว้าลูกซองซัดหน้า T1000 จนหัวแบะฉากนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันต้องเป็น CG แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะและให้สตันต์ดับเบิลของโรเบิร์ตแพทริกสวมใส่ไว้อีกทีครับทางทีมงานของสแตนวินสตันได้ทำการสร้างหุ่นตัวนี้ไว้2ตัวครับหุ่นตัวแรกสำหรับส่วนที่หัวมันเปิดออกทีมงานทำการปั้นหน้าของโรเบิร์ตขึ้นมาด้วยดินเหนียวครับก่อนจะผ่าให้หน้าเป็น2ซีกและทำการปั้นรายละเอียดของเหล็กไหลที่กระจายออกมาฮะแล้วก็ทำการสร้างหุ่นยางโฟมที่มีแม่พิมพ์จากหุ่นที่สร้างมาก่อนหน้านี้โดยมีแกนไฟเบอร์กลาสแบบบานพับที่สามารถดีดออกได้ด้วยการดึงหมุนเพียงแค่อันเดียวครับส่วนหุ่นอีกตัวคือหุ่นที่มีรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมครับโดยมีการแอบใส่กลไกที่ตาไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้ตาสามารถขยับได้หลังจากที่ช่วงที่ 1000 ยิงใส่เข้าไปนอกจากกลไกที่ตาแล้วยังมีกลไกที่จะดึงด้านข้างของหัว T1000 เข้าหากันครับและให้ ILM จัดการใช้ CG เสริมไปอีกทีนึงให้ดูสมจริงและสมูทที่สุดอีกฉากครับก็คือฉากที่ T1000 ถูก T800 ยิงปืนลูกระเบิดใส่ฮะจนตัวแหลกออกมาทีมงานของหนังเรื่องนี้เรียกสิ่งนี้ว่า Pretzel Man ครับด้วยความที่ร่างนี้มันจะคล้ายๆขนมเพรเซลนั่นแหละฮะโดยทีมงานของพี่สแตนวินสตันนะครับได้สร้างหุ่นนี้ขึ้นมาถึง3ตัวเลยครับตัวแรกนั้นเป็นหุ่นที่จำลองมาจากตัวโรเบิร์ตแพทริกที่บรรจุสปริงไว้ให้ตัวหุ่นอยู่ในท่าที่กลางออกมาเสมอครับและสามารถเปิดตัวหุ่นได้ด้วยสายเคเบิลซึ่งเวลาถ่ายนะครับทีมงานเขาจะปล่อยสายเคเบิลให้ตัวหุ่นมันดีตัวอย่างรวดเร็วครับไม่ใช่แค่นั้นนะเพื่อการจำลองระเบิดตอนที่หุ่นถูกกางออกมาจะมีแท่งอัดลมซ้อนอยู่ครับมันจะดันให้ส่วนหัวของหุ่นพุ่งขึ้นไปด้านบนครับตัวที่2คือหุ่นที่สร้างขึ้นมาสำหรับฉากที่ T1000 เซจนตกบ่อลาวาครับโดยตัวหุ่นถูกทำออกมาให้มีสภาพที่เละอยู่แล้วเพื่อให้หุ่นเซครับตัวหุ่นถูกยึดติดกับกิมบอลครับกิมบอลเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยทำให้สิ่งต่างๆสามารถเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติครับโดยส่วนใหญ่จะใช้สำหรับสั่นสิ่งนั้นๆครับสำหรับตัวหุ่น T1000 กิมบอลที่เขาติดไปเนี่ยมันจะไม่ใช่กิมบอลที่ใหญ่ครับจะเป็นกิมบอลเล็กๆที่ติดไว้ในข้อเท้าของหุ่นครับส่วนร่างกายอื่นๆหลักๆจะใช้แกนเพื่อมาต่อกับตัวหุ่นแล้วควบคุมส่วนต่างๆบนร่างกายหุ่นได้อย่างเป็นธรรมชาติและส่วนอื่นๆที่ควบคุมไม่ได้นะครับพวกดวงตาขากรรไกรหรือหัวทีมงานเขาจะใช้รีโมทควบคุมเอาจากระยะไกลครับและหุ่นตัวที่3ครับคือหุ่นที่ต้องตกลงมาที่บ่อลาวาโดยเป็นหุ่นที่ไม่สามารถขยับข้อต่อได้
ด้านหลังของหุ่นจะมีการเพิ่มน้ำหนักที่ตัวหุ่นไปราวๆ35 ปอนด์หรือ 15.9 กิโลกรัมครับน้ำหนักนี้มันหนักมากพอที่จะช่วยทวงให้หุ่นสามารถตกลงไปได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติแน่นอนครับว่าเพื่อให้ฉากนี้สมจริงขึ้นก็ได้ CG ของ ILM นี่แหละครับมาเพิ่มเติมรายละเอียดให้มันออกมาดีมากกว่าเดิมผมเล่าไปทั้งหมดคือส่วนของ CG เจ้าหุ่น T1000 ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ผมมั่นใจว่าต้องมีหลายคนคิดแน่ๆว่าซีนนี้ยังไงแม่งก็ต้อง CG นั่นก็คือฉากที่ T1000 ปลอมตัวเป็นซาร่าคอนเนอร์หวังจะฆ่าจอห์นคอนเนอร์ในช่วงทีเผลอฮะซีนนี้ไม่ได้ใช้ CGI นะครับเป็นนักแสดงจริงๆเล่นโดยเจมส์คาเมรอนเขาจ้างฝาแฝดของลินดาแฮมิลตันมาแสดงฉากนี้แล้วทำไมซีนนี้เขาไม่ใช้ CG ล่ะพี่โอ้โหมึงก็ดูที่กูเล่ามาสิหมดเงินไปเยอะแล้วฮะ ไม่มีงบเหลือแล้วเพราะจากงบเดิมนะฮะที่อยู่75 ล้านมันบานปลายครับผมพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆไปถึง100 ล้านเลยฮะและจากการที่งบมันพุ่งสูงขึ้นมาขนาดนี้แน่นอนว่ามันย่อมไม่เกิดผลดีครับแม้ค่ายคาโคโลจะเคยทำหนังดังมามากมายทั้งแรมโบ้ภาค 2 หรือ Total Recall ที่ประสบความสำเร็จทั้งคู่แต่คาโคโลมันก็เป็นสตูดิโออินดี้สตูดิโอหนึ่งครับและการที่หนังมันทุนบานปลายขนาดนี้ถ้าเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเจ็บแห้งเนี่ยนี่บอกเลยเพราะฉะนั้นเฮียมาริโอเจ้าของค่ายคนดีคนเดิมก็เห็นท่าไม่ดีแล้วฮะโอ้โหชิบหายกูไม่น่าปล่อยมึงเลยเจมส์คาเมรอนแกเลยตัดสินใจครับที่จะไปเตือนพี่เจมส์คาเมรอนนะฮะว่าให้ตัดฉากจากหนังออกไปหน่อยมันจะได้ลดงบประมาณแต่ยังไม่ทันได้ไปเตือนครับอาโนก็มาเบรกไว้ก่อนครับแล้วก็พยักหน้าบอกกูผ่านมาแล้วถ้ามึงไม่อยากโดนด่าปล่อยมันซะพี่โอแกก็เลยยอมถอยครับในช่วงหนึ่งระหว่างการตัดต่อครับคาเมรอนแกรู้สึกบางอย่างฮะทุกคนจำฉากที่ที800ต้องปิดระบบเพื่อรีบูตตัวเองได้ไหมครับซีนนี้ในหนังฉบับแรกไม่มีในสคริปต์นะฮะคาเมรอนแกตัดสินใจเพิ่มมันเข้ามาฮะเพราะมองว่าคนดูจะสงสัยเอาที800มันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงทำไมหนังไม่บอกเมื่อแกคิดแบบนั้นแกเลยตัดสินใจโทรไปหาอาโนเพื่อให้มาถ่ายซ่อมฉากนี้หน่อยอาโนแกกำลังจะไปเที่ยวคริสต์มาสกับเพื่อนนักแสดงอย่างบูธวิลลิสอยู่แล้วนะครับต้องยกเลิกการเที่ยวทันทีฮะเพื่อไปถ่ายฉากนั้นฉากเดียวให้เจมส์คาเมรอนแต่ใช่ว่าวิบากกรรมการถ่ายซ่อมมันจะจบแล้วนะฮะเพราะในรอบทดลองฉายมีเสียงแว่วๆมาจากคนดูที่เข้าไปดูในรอบนั้นครับว่าไม่ค่อยโอเคกับฉากจบของหนังเท่าไหร่ฉากจบเดิมของหนังเนี่ยมันจะเล่าถึงซาร่าในวัยชรากำลังนั่งอยู่ในสวนครับและมองดูจอห์นที่โตแล้วกำลังเล่นกับลูกสาวของเขาซึ่งจอห์นก็ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาของอเมริกาอีกด้วยและซาร่าได้พูดถึงหุ่น T800 ว่าถ้าขนาดหุ่น T800 ยังสามารถเรียนรู้คุณค่าของชีวิตได้หวังว่าสักวันมนุษย์จะได้เรียนรู้ด้วยเช่นกันและหนังก็จบลงแบบแฮปปี้กลับกันครับฉากจบนี้เฮียมาริโอก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มันจบสมบูรณ์แบบนี้เพราะหนังมันยังเล่าอะไรต่อได้อีกเยอะจบแบบปลายเปิดจะดีกว่าไหมเจมส์สุดท้ายครับด้วยความที่ทั้งเสียงจากคนดูบ่นและเสียงจากเจ้าของค่ายก็สำคัญคาเมรอนแกก็รำคาญฮะงั้นกูถ่ายซ่อมฉากจบให้มันเป็นอีกแบบนึงแล้วกันซึ่งก็เป็นฉากจบที่พวกเราได้เห็นกันนี่แหละครับหนังภาคนี้ได้ออกฉายเมื่อวันที่3 กรกฎาคมปี 1991 พร้อมเสียงวิจารณ์ด้านบวกเป็นเอกฉันท์สุดๆครับและกลายเป็นหนังในตำนานที่ดูกี่รอบต่อกี่รอบก็ไม่มีวันตกยุคเลยแม้แต่น้อยนอกจากเสียงวิจารณ์จะดีเยี่ยมแล้วหนังยังฟันรายได้ไปมากถึง$517 ล้านสหรัฐครองตำแหน่งเป็นหนังคนเหล็กที่ทำรายได้สูงที่สุดจวบจนถึงปัจจุบันครับนอกจากได้เงินแล้วหนังยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง6 สาขาก่อนจะคว้ามาได้4 สาขาครับอีกทั้งหนังภาคนี้ยังเป็นหนังภาคแรกและภาคเดียวที่ได้ชิงออสการ์จากที่ผมเล่าไปคนเหล็กมันก็ควรจะเป็นตำนานและจบลงอย่างสวยงามที่ภาคนี้ใช่ไหมล่ะครับมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะถ้าเราเอาตามวิสัยทัศน์ของเจมส์คาเมรอนมันจะจบที่ซาร่าแก่นั่นแหละฮะไม่น่าไปขุดหลุมให้หนังมันได้ไปต่อเลยครับ แม้ว่าคนเหล็ก2จะทำเงินให้กับสตูดิโอแต่หลังจากนั้นนะครับหนังเรื่องอื่นๆในเครือของค่ายนี้มันทำเงินดีบ้างแย่บ้างปะปนกันไปและเรื่องที่ทำให้สตูดิโอเป็นอันต้องชิบหายเลยคือเรื่อง Cutthroat Island ครับที่ทำรายได้ไปเพียงแค่$15 ล้านสหรัฐจากทุนสร้างที่สูงถึง$98 ล้านสื่อบางสำนักรายงานว่าทุนสร้างของหนังเรื่องนี้อาจพุ่งสูงถึง$115 ล้านสหรัฐเลยทำให้หนังขาดทุนไปมากถึง$147 ล้าน
ครับหนักขนาดที่ว่าถูกบันทึกใน Guinness World Record เลยนะฮะว่าเป็นหนังที่ทำสตูดิโอขาดทุนมากที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งเลยฮะและก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ถูกยื่นฟ้องล้มละลายในปี 1995 เป็นเหตุให้ลิขสิทธิ์หนังคนเหล็กกลายเป็นของที่มีมูลค่าสูงในตลาดไปโดยปริยายครับเกิดการแย่งชิงสิทธิ์ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นก่อนที่สิทธิ์จะตกไปอยู่ในบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างค่าย 20th Century Fox ครับเมื่อ Fox ได้สิทธิ์มาก็วางแผนที่จะสร้างภาค 3 ครับและต้องการให้เจมส์ คาเมรอนมาเป็นคนเขียนบทและโปรดิวเซอร์ของหนังโปรเจกต์ภาคต่อคนเหล็กเนี่ยมีการตกลงกันมากมายต่างๆนานาครับเกี่ยวกับทุนสร้างที่ต้องการจะให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับโดยวางแผนให้อยู่ราวๆ95 ล้านดอลลาร์สหรัฐและยังต้องการให้อาโนกลับมารับบทเดิมอีกด้วยแม้ว่าอาโนในตอนนั้นอยู่ในยุครุ่งเรืองชนิดที่ว่าการจะได้อาโนมาเล่นหนังสักเรื่องย่อมแลกมากับค่าตัวที่มหาศาลครับทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีครับแต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นมันอยู่ในปี 1995 ตอนนั้นเจมส์ คาเมรอนกำลังอยู่ในช่วงเตรียมงานสร้างหนังเรื่องไททานิคครับจะให้ฉีกเวลาสักนิดมาทำคนเหล็กมันก็ลำบากพอสมควรโปรเจกต์นี้มันเลยชะงักและไม่ได้เดินหน้าเท่าไหร่ครับ2 ปีต่อมาครับคาเมรอนได้ชวน2อดีตผู้บริหารอย่างมาริโอ แคสซาและแอนดรู จิวาร์ดนาให้เข้ามาเยี่ยมคาเมรอนที่ห้องตัดต่อไททานิคของแกและได้ร่วมกินข้าวกันในภายหลังโดยที่คาเมรอนไม่รู้เลยครับว่าการเชิญพวกเขาทั้งสองนั้นมาดูไททานิคในห้องตัดต่อของแกมันได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แกแค้นและไม่ลืมไปจนวันตายฮะเพราะทั้ง2คนนี้นะครับเขาค้นพบว่าลิขสิทธิ์ของคนเหล็กแม้จะอยู่กับ Fox แต่มันก็ไม่เคยมีใครยื่นประมูลสิทธิ์ของหนังสำเร็จเลยในขณะนั้นเมื่อทั้งคู่เห็นช่องโหว่ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้ทั้งคู่แอบไปทำข้อตกลงกับศาลล้มละลายพร้อมกับการจ่ายเงิน 7.5 ล้านเหรียญสหรัฐครับเพื่อซื้อสิทธิ์ 50% เป็นเหตุให้ลิขสิทธิ์คนเหล็กที่อยู่กับ Fox ตกไปอยู่ในมือของ2คนนี้ครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับทั้งคู่ยังได้สิทธิ์ที่จะเสนอราคาที่สูงในการประมูลหาผู้จัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้ครับและค่ายหนังที่ประมูลชนะได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายคือค่าย Warner Brothers แต่กว่าที่คาเมรอนจะรู้ว่าไอ้2คนนี้แอบไปทำเรื่องจังไรมานะฮะสิทธิ์ในการสร้างภาคต่อของคนเหล็กก็กลายเป็นของทั้งคู่ไปแล้วโดยคนที่แจ้งเรื่องนี้กับคาเมรอนคือบิล แมคคานิกผู้บริหารของ Fox ณขนาดนั้นครับและบอกเรื่องราวชวนช็อกนี้ให้เขาฟังครับพี่เจมส์แกก็แค้นและเจ็บช้ำมากไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมทำกับกูแบบนี้วะตอนสร้างภาค 2ก็ฟันฝ่าอุปสรรคกันมาตั้งมากมายนั่นทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของคาเมรอนขาดอย่างสมบูรณ์ครับและตัดสินใจตัดความสัมพันธ์กับทั้งคู่อย่างถาวรแม้ว่าทั้งคู่จะโทรไปขอร้องอ้อนวอนคาเมรอนมากเพียงใดก็ตามนะฮะเฮ้ยมึงกลับมาทำภาค 3เถอะกูขอร้องฟังนะเจมส์แม้ว่ากูกับไอโอจะได้สิทธิ์ในการสร้างหนังแต่มึงยังสามารถเป็นโปรดิวเซอร์ของหนังภาค 3ได้นะแต่เจมส์ คาเมรอนแกไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับไปตายซะไอเวนมันก็น่าโกรธอยู่หรอกเนาะเป็นคนสร้างคนเหล็กมากับมือแท้ๆแต่ถูกคนอื่นมาเคลมเอาผลงานไปดื้อๆและไอคนที่เอาไปเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนไกลแต่เป็นถึง2คนสนิทที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจแม้ว่าบิล แมคคานิกผู้บริหารของ Fox จะถามคาเมรอนแล้วนะครับว่าอยากให้ทางเราลงเงินเดิมพันให้สูงขึ้นเพื่อแย่งสิทธิ์คนเหล็กกลับคืนมาไหมแต่ตอนนั้นคาเมรอนแกไม่แคร์อะไรแล้วครับและถึงขั้นกับบอกบิลด้วยความโกรธเลยนะฮะว่าช่างแม่งพี่ใครจะทำอะไรก็ช่างหัวมันผมไม่อยากมีส่วนร่วมอะไรอีกต่อไปแล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ตั้งแต่ภาคนี้เป็นต้นไปนะครับคาเมรอนไม่เคยมีส่วนร่วมกับแฟรนไชส์คนเหล็กอีกเลยจนกระทั่งการมาถึงของภาค Dark Fate แต่เรื่องนั้นเว้นไว้ก่อนเพราะเราจะมาโฟกัสกันที่ภาค 3 เป็นหลักครับในปี 1999 มาริโอและแอนดรูตัดสินใจก่อตั้งบริษัท C2 Picture เพื่อการสร้างหนังภาค 3 โดยเฉพาะและเป็นปีเดียวกันกับที่หนังเข้าสู่กระบวนการ P-Production เรียบร้อยแล้วฮะโดยเริ่มจากว่าจ้างคนเขียนบทที่ชื่อเท็ดดี้ ซาราเฟียนมาเขียนโครงเรื่องครับโดยโครงเรื่องที่เท็ดดี้ได้เขียนมานั้นเล่าเรื่องราวของจอห์น คอนเนอร์ที่ทำงานกับบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งโดยมีหุ่นสังหารนามว่า T1G ที่ถูกส่งมาจากโลกอนาคตเพื่อกำจัดจอห์น คอนเนอร์ซึ่งเจ้า T1G มีความสามารถในการล่องหนครับที่ตลกร้ายคือมีการส่งบทไปให้เจมส์ คาเมรอนเพื่อมากำกับด้วยนะครับมันก็ยังหน้าด้านส่งไปให้พี่แกอีกเนาะแน่นอนครับว่าเจมส์แกปฏิเสธใครมันจะกำกับหนังที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ควบคุมบทแล้วฮะคาเมรอนตอนนั้นก็อ้างว่ากำลังยุ่งกับโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่อีกเพียบเลยครับที่คาเมรอนแกเคยลั่นวาจาให้บิลฟังนะฮะว่าไม่แคร์ไม่สนใจมันคือเรื่องจริงฮะต่อมาทางมาริโอและแอนดรูได้เริ่มติดต่อหาผู้กำกับดังๆหลายคนมากำกับครับทั้งเดวิด ฟินเชอร์จากหนังเรื่องเซเว่นและไฟท์คลับนะครับลิดลีย์ สกอตจากหนังเอเลี่ยนภาคแรกจอห์น แมคทรีแนนจากหนังไดฮาร์ดและแองลีจากเรื่อง Crouching Tiger Hidden
Hidden Dragon ผู้กำกับทั้งหมดจากในลิสต์ที่ติดต่อไปไม่มีใครรับงานกำกับเลยฮะแม้ยังไม่ได้ตัวผู้กำกับนะครับแต่อาร์โนและเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองตัดสินใจกลับมาในหนังภาคนี้ฮะหลังจากอ่านบทของเท็ดดี้ไปส่วนลินดาแฮมิลตันเธอไม่กลับมารับบทเดิมในภาคนี้ครับเหตุผลก็คือหนังมันไม่มีอะไรเลยตัวละครซาร่าคอนเนอร์ในบทดั้งเดิมมันขาดพัฒนาการมากๆมันก็เหมือนเป็นการเอาตัวละครเก่าๆเดิมๆมา reuse โดยไร้ซึ่งความแปลกใหม่ลินดายังเสริมอีกด้วยว่าแค่2ภาคที่แล้วมันก็สมบูรณ์มากๆแล้วไม่ควรถูกนำมาเล่าใหม่ในบทเก่าของเท็ดดี้ระบุว่าซาร่าถือเป็นตัวสำคัญของเรื่องเลยก็ว่าได้แต่ถึงกระนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอโกรธแค้นมากๆคือการที่ในบทจะเขียนให้ซาร่าถูกฆ่าตายและมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจลินดาสุดๆครับในบทนั้นซาร่าจะถูกT1Gล็อกคอเพื่อขู่ให้จอห์นไม่ทำลายสกายเน็ตซึ่งไหนๆจอห์นก็รู้ว่าแม่กูยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วกูเลยทำลายสกายเน็ตแม่งซะเลยปล่อยให้แม่แท้ๆของตัวเองโดนหักคอตายบทแบบนี้จะให้ลินดาเลิกกักและรักก่อนได้อย่างไรไอเรื่องบทเนี่ยเป็นแค่ตัวรองนะฮะตัวหลักๆเลยมันคือเรื่องที่เจมส์คาเมรอนไม่กลับมาคุมบังเหียนอีกรอบครับเธอมองว่าหนัง2ภาคที่ผ่านมามันดีเพราะเจมส์คาเมรอนล้วนๆพอไม่มีคาเมรอนกำกับก็ไม่อยากกลับมาเล่นนะฮะส่วนอาโนหลังจากตกลงแสดงแกก็ไม่ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้แค่ตัวเปล่านะครับแกได้ค่าตัวที่สูงถึง 29.25 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเป็นสัญญา Play on Play ครับในสัญญาระบุไว้ว่าไม่ว่าหนังจะถูกสร้างหรือถูกยกเลิกกลางคันทั้งที่อาโนยังไม่เข้าซีนสักฉากแกก็จะได้เงินอยู่ดีครับและสัญญามันก็ไม่ได้จบแค่นี้นะฮะมันยังมีผลประโยชน์ที่นักแสดงจะได้รับอีกเพียบเลยเช่นหากหนังถ่ายทำเกินกำหนดการที่วางเอาไว้อาโนจะได้เงินเพิ่มอีก 1.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์พร้อมกับสิทธิ VIP ต่างๆที่ทีมงานจ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินส่วนตัวรถพ่วงแถมยิมห้องสวีทสุดหรู3ห้องนอนรถลิมูซีนรับส่งตลอด24ชั่วโมงและบริการส่วนตัวนี่ยังไม่นับส่วนแบ่ง 20% ที่แกจะได้จากสินค้าต่างๆของหนังเรื่องนี้อีกด้วยโอ้ยค่ายเขาต้องมั่นใจในตัวหนังมากๆเลยนะฮะถึงสามารถใช้ข้อตกลงขนาดนี้เพื่อทุ่มเงินให้อาโนกลับมาเล่นครับนี่ถ้าเกิดว่าหนังเจ๊งขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่ล้มละลายอย่างเดียวนะครับเป็นหนี้บานกันชิบหายทั่วทุกส่วนแน่นอนทางฝั่งของเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองครับแกก็ได้ค่าตัวไปหลายล้านเหมือนกันฮะแต่กลับกันแทนที่เอ็ดเวิร์ดจะได้เล่นหนังเรื่องนี้ก็ดันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่มันฝังใจแกมากๆจนถึงปัจจุบันครับเอ็ดเวิร์ดเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในสัญญาที่แกได้มามันมีสัญญาข้อหนึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามนักแสดงใช้ยาเสพติดโดยเด็ดขาดแต่ในช่วงเวลานั้นมันคือช่วงที่แกเข้าสู่ดาร์กไซด์ครับติดขั้นสุดฮะลองทุกชนิดผ่านทั้งมือและจมูกปักเข้าเส้นหลังจากที่เอ็ดเวิร์ดแกเซ็นสัญญาไปนะครับและด้วยความดีใจแบบคึกขนองแกเลยรีบโทรหาเพื่อนเลยฮะว่าเอ้ยพวกมึงกูได้เซ็นสัญญาภาค3แล้วนะเว้ยไปฉลองกันดีกว่าไอ้สัสเอ็ดเวิร์ดและเพื่อนครับก็ไปฉลองกันในผับหนึ่งที่มีชื่อว่าโจเซฟครับแกก็พกแป้งไปด้วยฮะโดยพวกเขาตั้งใจจะฉลองแบบสุดเหวี่ยงเป็นครั้งสุดท้ายและจะเลิกแป้งถาวรแต่ในระหว่างการฉลองนะครับเอ็ดเวิร์ดดันเผลอทำแป้งหกใส่ส้วมครับด้วยความเสียดายแกเลยไปจนหมดเลยครับภาพตัดลืมตาอีกทีคนในบาร์ก็ล้อมแกเป็นร้อยและมาพร้อมกับรถพยาบาลเป็น10ครับเรื่องเนี้ยมันแดงจนสื่อตีข่าวกันเพียบเลยครับเมื่อเอ็ดเวิร์ดแกละเมิดสัญญาแกเลยถูกเด้งออกจากบทจอห์นคอนเนอร์ไปอย่างน่าเสียดายเอ็ดเวิร์ดยังเคยบอกเลยนะฮะว่านี่คือสิ่งที่แกเสียดายและเสียใจที่สุดในชีวิตครับหลังจากการตามหาผู้กำกับมานานหนังก็ได้ผู้กำกับอย่างโจนาธานมอสทาวครับจากหนัง U571 มาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้พร้อมกับได้2มือเขียนบทอย่างจอห์นแบรนคาโตและไมเคิลเฟอร์ริสจากหนังอย่างเรื่อง The Game มาเป็นคนเขียนบทหลักและปรับแก้ไขบททั้งหมดจากที่เท็ดดี้ซาราเฟียสได้ร่างเอาไว้คนเหล็กภาค3เล่าเรื่องราวหลังจากภาค2ครับจอห์นคอนเนอร์สามารถหยุดยั้งวันพิพากษาโลกได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่การเลื่อนวันพิพากษาออกไปเท่านั้นโดยวันพิพากษามันก็ยังเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเป้าหมายเดิมของ Skynet ก็ยังคงอยู่คือการส่งหุ่น TX ย้อนเวลาไปฆ่าจอห์นคอนเนอร์ในวัย25 ปีที่ภาคนี้จอห์นกลายเป็นกรรมกรตกอับครับชีวิตพังๆไร้บ้านไร้เงินไร้ทุกสิ่งทุกอย่างจอห์นไม่ใช่แค่เป้าหมายเดียวของ Skynet นะครับเพราะ TX ยังต้องตามไปฆ่าสัตวแพทย์สาวที่ชื่อเคสบูสเตอร์หญิงสาวที่ในอนาคตจะกลายเป็นเมียของพี่จอห์นและเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของฝั่งต่อต้านฮะและเช่นเคยครับทางฝั่งมนุษย์ก็ได้ส่งที850ไปคุ้มกันจอห์นและเคสครับพอร์ตเหมือนภาค2เป๊ะจากที่ผมเล่าเกี่ยวกับเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองนะครับโดนเด้ง
งจากบทภาคนี้ไปทำให้ทีมงานต้องรีบแคสหานักแสดงบทนี้ทันทีฮะและหลังจากการตามหากันอย่างหนักหน่วงสุดท้ายเขาก็ได้นิกสตาร์มารับบทนี้ครับนิกแกเคยออกมาเปิดเผยนะฮะว่ากว่าแกจะได้เล่นเป็นจอห์นคอนเนอร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะแกต้องผ่านการสกรีนเทสมากถึง5 รอบและการคัดเลือกภายในมากมายที่สุดแสนจะทรหดแกเคยบอกไว้ว่าผู้กำกับอย่างโจนาธานมอสทาวเป็นคนที่ละเอียดมากๆกับการเลือกนักแสดงสักคนหนึ่งมารับบทที่สำคัญขนาดนี้ครับเพราะแกรู้ว่ายังไงภาคนี้มันก็ต้องถูกเปรียบเทียบกับ2ภาคแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแกเลยจริงจังในการคัดเลือกนักแสดงอย่างมากครับเรามาพูดถึงตัวละครใหม่กันบ้างนะครับอย่าง TX คุณยนต์สังหารตัวร้ายหลักในภาคนี้ที่ได้นักแสดงอย่างคริสติน่าล็อกเคนมารับบทซึ่งเธอคว้าบทเหนือนักแสดงกว่า10,000 คนที่ทีมงานเล็งเอาไว้ได้สำเร็จครับและเพื่อรับบทหุ่นสังหารตัวนี้เธอได้เริ่มทำการเพิ่มน้ำหนักตัวเองกว่า15 ปอนด์หรือราวๆ7 กิโลเพื่อมาเล่นบทนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะด้วยความที่ตัวละคร TX มีบทพูดที่น้อยมากๆแบบแทบนับประโยคได้เลยครับคริสติน่าเลยไปลงคอร์สหลักสูตรละครใบ้อย่างจริงจังครับเพื่อให้เธอสามารถเรียนรู้การแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตัวหนังมีระยะห่างจากภาคที่2 11 ปีเลยครับทำให้เทคโนโลยีต่างๆมันพัฒนาและเปลี่ยนไปตามยุคสมัยหนึ่งในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรคือ practical effect ของสแตนวินสตันครับทางผู้กำกับโจนาธานมอสทาวต้องการให้หุ่นสังหารหลักในภาคนี้อย่าง TX มีรายละเอียดที่แตกต่างจากหุ่นที่ผ่านๆมาทำให้ทีมงานสแตนวินสตันได้ลองออกแบบโครงสร้างของ TX เบื้องต้นเพื่อให้ ILM บริษัทเดียวกันที่ดูแล CG ของหนังภาค 2 ครับนำไปสร้างออกแบบมาในรูปแบบ CG สำหรับฉากที่ต้องใช้ Special Effect เป็นพิเศษซึ่งทางจอร์จโรเซนแกรนนะครับหัวหน้าแผนกเมคอัพและ Special Effect ของหนังเรื่องนี้ได้ให้โจทย์ในการออกแบบ TX ต้องมีความแปลกใหม่และยังคงความคลาสสิกของคนเหล็กไว้ได้เมื่อทางเทคโนโลยีเริ่มพัฒนามากขึ้นทำให้คอมพิวเตอร์เริ่มมีบทบาทในการทำงานมากกว่าเดิมครับทำให้แอรอนซิมครับ Concept Art Director ของหนังเรื่องนี้ปั้นโมเดล3 มิติของ TX แบบคร่าวๆในคอมพิวเตอร์ครับเขาได้นำคอนเซปต์และส่วนประกอบต่างๆที่เคยใช้ในเรื่อง AI Artificial Intelligence หนังในปี 2001 ครับมาปรับแต่งและจัดเรียงใหม่ให้กลายเป็นโมเดลตั้งต้นของ TX ซึ่งส่วนนี้จะได้ทำให้ประหยัดเวลาได้มากขึ้นกว่าเดิมหลังจากได้โมเดลตั้งต้นแล้วแกก็นำโมเดลนั้นมาปรับแต่งสีใหม่ใน Photoshop ครับรวมถึงลองปรับแต่งรูปลักษณ์ใหม่ให้ดีกว่าเดิมซึ่งทางแอรอนได้บอกว่าข้อดีของการทำใน Photoshop เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วทันใจไม่ต้องใช้เวลามากนักต่างจากการปั้นโมเดลจริงๆที่มันต้องใช้เวลานานมากๆแต่ในคอมมันสะดวกมันไม่เปลืองทรัพยากรมากนักนั่นเลยเป็นข้อดีของการทำงานบนคอมพิวเตอร์ครับกว่าจะได้ดีไซน์ที่ใช่ก็ใช้เวลาทำอยู่พักหนึ่งเลยครับและหลังจากที่ได้มาแล้วนะฮะทีมงานก็ต้องเอาโมเดลนั้นไปปริ้นและทดสอบว่ามันมีความพอดีกับตัวของนักแสดงมากไหมเหมือนตอนภาคแรกครับที่ทีมงานทดสอบเรื่องตัวดีไซน์หุ่นกับตัวอาโนฮะและเมื่อทดสอบเสร็จแล้วถ้าทีมงานมองว่าใช่ทีมงานก็จะเริ่มปรับปรุงเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นในคอมและทำการแยกส่วนของหุ่นในคอมพิวเตอร์ก่อนจะนำมาปริ้นจริงๆในขนาดเท่าของจริงโดยใช้เทคโนโลยี Rapid Prototyping หรือกระบวนการที่ใช้สร้างแบบจำลองได้อย่างรวดเร็วผ่านเครื่องปริ้น3 มิติพอปริ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็ใช่ว่าจะประกอบได้เลยนะครับทีมงานต้องส่งชิ้นส่วนที่มีอยู่กว่า1,000 ล้านชิ้นและรายละเอียดอีกยิบย่อยนะฮะไปให้ผู้ผลิตหลายรายครับทำการผลิตชิ้นส่วนเหล่านั้นขึ้นหลังจากได้ชิ้นส่วน TX เรียบร้อยต้องมีการมาเคลือบแข็งขัดเงานี่ถ้าเคลือบแก้วได้กูนึกว่ารถยนต์เลยนะการทำแบบนี้นะครับมันจะได้ความสมมาตรของหุ่นยนต์ครับซึ่งต่างจากการทำด้วยมือที่ไม่ว่าจะใช้ความพยายามขนาดไหนก็ยากครับที่ชิ้นส่วนเหล่านั้นมันจะออกมาสมมาตรสิ่งหนึ่งที่แตกต่างมากๆคือเรื่องสีของหุ่นที่ทีมงานต้องการความแปลกใหม่ไม่ให้ซ้ำกับคนเหล็กรุ่นที่ผ่านๆมาทีมงานเลยลองทำให้สีมันออกมาดำๆไปเลยโดยได้แรงบันดาลใจมาจากไฟซิก้าของสแตนวินสตันครับสแตนบอกวันนั้นกูไม่ได้ทำอะไรเลยเสี้ยนยาก็เลยดูดซิก้าพวกมึงแค่เห็นควันไฟของกูก็เกิดเป็นไอเดียแล้วเหรอจีเนียนจังเลยสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของหุ่น TX คือการที่ตัว TX มันมีไฟสีน้ำเงินวิ่งไปมาตลอดครับโดยคุณเจอลันสกอตหัวหน้าแผนกเครื่องกลของหนังเล่าว่าทีมงานแผนกของแกได้สร้างแผงวงจรที่สามารถโปรแกรมได้เองไอแผงวงจรนั้นสามารถควบคุมความสว่างและความเร็วของแสงได้โดยขึ้นอยู่กับการกระทำของหุ่นยนต์ครับส่วนตัวไฟสีฟ้านั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ไฟ LED ที่สว่างมากๆซึ่งส่องแสงผ่านไฟเบอร์ออปติกส์หรือใยแก้วนำแสงครับมันจะสร้างแสงสว่าง
ที่ไม่ทำให้เกิดความร้อนโดยตรงครับกลับไปที่การถ่ายทำบ้างดีกว่าครับมีอยู่ฉากหนึ่งในการถ่ายทำที่ผมอยากพูดถึงเป็นพิเศษคือฉากแอคชั่นบนรถเครนครับถ้าจะบอกว่านี่เป็นฉากแอคชั่นที่วินาศสันตโรธที่สุดเท่าที่หนังคนเหล็กเคยมีมาก็ไม่ผิดครับเพราะอย่างที่เห็นในฉากนี้ตัวตะขอมันไถไปกับทุกอย่างเลยตึกรามบ้านช่องเสียหายเป็นว่าเล่นและกว่าจะได้ฉากนี้มันก็ไม่ง่ายเช่นกันครับทีมงานได้สร้างตึกจำลองขนาดใหญ่กว่า2 สัปดาห์ครับด้วยความที่ตึกมันใหญ่มากๆทางทีมงานเลยเตรียมระเบิดติดเอาไว้ในตึกครับเมื่อถึงฉากที่เครนมันทำลายตึกทีมงานก็จะใช้ระเบิดในการทำลายตึกทันทีฉากนี้ได้ผ่านการซักซ้อมอย่างหนักด้วยนะครับเพื่อมั่นใจว่ามันจะไม่มีอะไรผิดพลาดในระหว่างถ่ายจริงไม่ใช่แค่เรื่องตึกเพียงเท่านั้นเพราะเรื่องของการที่เครนมันพลิกคว่ำอีกฮะการจะทำให้เครนของจริงพลิกคว่ำในใจกลางถนนที่ลอสแอนเจลิสมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับฉากนั้นทั้งฉากเลยใช้ CGI แทนเพื่อความปลอดภัยของผู้คนครับหนังมันทุ่มเทฉากแอคชั่นสักขนาดนี้มันก็เลยมีผู้ชมที่ให้การตอบรับอย่างดีครับแม้จะมีเสียงวิจารณ์ที่แตกต่างกันออกไปเรื่อยๆบางก็ว่านี่คือหนังที่ดูเอามันและสะใจล้วนๆฮะส่วนอีกด้านก็มองว่ามึงจะสร้างมาทำไมวะเนี่ยหนังภาค2มันก็จบดีอยู่แล้วแม้เสียงวิจารณ์มันจะสลับปนกันไปแต่นี่คือหนังที่เป็นการกลับมาในรอบ11ปีของ Terminator เลยนะฮะมันทำรายได้ไปที่433ล้านเหรียญสหรัฐจากทุนสร้างราวๆ187ล้านดอลลาร์สหรัฐทำรายได้ไปอย่างสวยงามแม้จะยังห่างจากภาค2ไปบ้างถึงหนังมันจะทำเงินนะครับมันไม่ได้หมายความว่าจะถูกใจทุกคนนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังภาคนี้ได้มีการปูทางสำหรับอนาคตแฟรนไชส์ฮะเพราะในตอนจบของภาค3เขาได้บอกใบ้ไว้แล้วนะฮะว่าสุดท้ายวันพิพากษาก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ดีและมันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ตัวหนังจะได้มุฟออนจากโลกในอดีตเพื่อเข้าสู่โลกหลังวันพิพากษา เมื่อหนังภาคก่อนถูกเซตตอนจบอย่างยิ่งใหญ่และอลังการจะให้มาย้อนเวลาเหมือนเดิมมันก็บ่แม่นแล้วครับเพราะไฟท์บังคับของภาคนี้ต้องเป็นเรื่องราวหลังวันพิพากษาฮะก็ภาค3มาเล่นวางตอนจบไว้ชัดเจนซะขนาดนั้นซึ่งจอห์นแบรนคาโตและไมเคิลเฟอร์ริสมือเขียนบทจากภาคที่แล้วก็พร้อมที่จะรังสรรค์ภาค4ออกมาแล้วฮะแม้ว่าบทร่างแรกจะพร้อมแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องสตูดิโอที่ผลิตหนังเรื่องนี้ครับหลังจากที่2นักบิดแกได้ลิขสิทธิ์หนังคนเหล็กมาเป็นของตัวเองมันก็น่าจะจบที่ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันยังไม่จบครับเพราะว่าณตอนนั้น C2 Studio กำลังประสบปัญหาการเงินอย่างหนักอีกแล้วเหรอแม้ว่า2ยอดนักบิดจะตัดสินใจสร้างสตูดิโอนี้มาเพื่อสร้างคนเหล็กเป็นหลักแต่หนังเรื่องอื่นๆหลังจากคนเหล็ก3ที่ทางค่ายได้สร้างไว้มันกลับไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้อย่างมากครับทำให้บริษัทนั้นเริ่มมีปัญหาทางการเงินมีหนำซ้ำวงในยังเผยอีกด้วยว่า2คนนี้มีปัญหากันครับถ้าจะบอกว่านี่คือเดจาวูก็ไม่ผิดครับหนังส่วนใหญ่ที่เขาสร้างขาดทุนครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าตอนทำคนเหล็กมารอบนี้ C2 Studio ก็เจอชะตากรรมแบบเดียวกับเจมส์คาเมรอนพอรู้ข่าวก็คงจะแบบ และผลงานชิ้นสุดท้ายของค่ายนี้ก็คือซีรีส์ Terminator The Sarah Connor Chronicle ครับซีรีส์ที่ขยายเรื่องราวต่อจากภาค2ครับเล่าถึงการผจญภัยของซาร่าคอนเนอร์และลูกชายวัยรุ่นจอห์นคอนเนอร์แต่หุ่นยนต์ที่ถูกส่งมาปกป้องจอห์นคอนเนอร์ภาคนี้มีชื่อว่าคาเมรอนฟิลิปครับรูปร่างเป็นผู้หญิงวัยรุ่นที่มีความสามารถหลายอย่างเกินกว่าหุ่นยนต์รุ่นอื่นๆคาเมรอนสามารถเลียนแบบพฤติกรรมทางอารมณ์บางอย่างของมนุษย์ได้และยังสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างกลมกลืนกว่าหุ่นยนต์รุ่นอื่นๆเธอยังสามารถกินอาหารของมนุษย์ได้อีกด้วยมันเคยฉายช่อง7ที่บ้านเราด้วยนะถ้าจำไม่ผิดมันคือภาคขยายเรื่องราวก่อนเข้าเหตุการณ์ภาค3นะฮะหรือจะให้มองว่าเป็นอีกโลกคู่ขนานก็ได้นะจริงๆหนังคนเหล็กเนี่ยตั้งแต่หลุดภาค2ไปเนี่ยให้ถือว่าเป็นโลกคู่ขนานเลยดีกว่าแม้ซีรีส์จะถูกชื่นชมจากนักวิจารณ์มากมายแค่ไหนแต่เรตติ้งของซีรีส์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับถ้าเทียบกับต้นทุนในการผลิตรวมไปถึงบริษัท C2 ก็มีปัญหาทางการเงินอยู่แล้วครับส่งผลให้ตัวซีรีส์ถูกตัดจบแค่2ซีซั่นไปอย่างน่าเสียดายแม้คนเหล็กจะเป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่าแค่ไหนของ C2 นะครับท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจขายสิทธิการสร้างคนเหล็กให้กับบริษัทอย่าง Helsian Company ครับบริษัทหน้าใหม่ไฟแรงที่ต้องการซื้อแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้มาสร้างภาคต่อด้วยจำนวนเงิน25ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงมากๆสำหรับค่ายน้องใหม่โดยทางสตูดิโอก็มีแนวทางที่ชัดเจนแล้วครับว่าจะให้ตัวหนังเล่าเรื่องไปในทิศทางไหนคนเหล็ก
4 เล่าเรื่องราวในปี 2018 จอห์น คอนเนอร์ในตอนนี้ได้กลายเป็นทหารฝ่ายกำลังต่อต้านอย่างเต็มตัวเขาต้องร่วมมือกับมาคัส ไรท์นักโทษแดนประหารที่ถูกทำการทดลองให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งจักรกลครับทั้งคู่ต้องหาวิธีการยับยั้งสกายเน็ตไม่ให้ทำการกำจัดกองกำลังต่อต้านของมนุษย์ให้สิ้นซากการตามหาผู้กำกับของหนังเรื่องนี้นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เพราะผู้กำกับภาคที่แล้วอย่างโจนาธาน มอสทาวตัดสินใจโบกมือบายบายโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ครับเนื่องจากว่าแกอยากไปโฟกัสกับโปรเจกต์อื่นๆมากกว่ารวมถึงสตูดิโอก็ต้องการตามหาผู้กำกับคนใหม่ที่จะมาเล่าเรื่องในทิศทางที่สดใหม่นี้ให้ตราตรึงผู้ชมมากที่สุดและหวยดันมาตกที่ผู้กำกับหนุ่มอย่างแม็กจีครับผู้กำกับเจ้าของผลงานนางฟ้าชาลีทั้ง2 ภาคแกเป็นแฟนหนังคนเหล็กมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับแกเลยตื่นเต้นมากๆกับข้อเสนอที่ผู้กำกับน้อยคนจริงๆจะได้รับแม้แม็กจีจะตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแต่แฟนคนเหล็กเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นเลยครับกลับรู้สึกแอนตี้แกด้วยซ้ำเพราะหนังที่ผ่านๆมาของแม็กจีมักจะไม่มีแก่นสารที่ชัดเจนครับและก่อนที่แกจะถูกเลือกมากำกับคนเหล็กนะครับแกไปมีประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนหมั่นไส้ครับคือแกเป็นตัวเลือกแรกนะฮะที่จะได้กำกับซูเปอร์แมนรีเทิร์นซึ่งตอนนั้นสตูดิโอก็ลงงบไป$15 ล้านสหรัฐสำหรับกระบวนการผลิตแล้วในระหว่างที่แกจะต้องขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของทางค่ายวอร์เนอร์นะฮะจาก LA ไปออสเตรเลียจู่ๆในขณะที่แม็กจีกำลังจะขึ้นเครื่องบินครับแกเป็นแพนิคอย่างรุนแรงเพราะว่าตัวแกเป็นโรคอะวิโอโฟเบียครับหรือโรคกลัวการบินขั้นรุนแรงแกไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ครับและนั่นทำให้แกหมดสิทธิ์เป็นผู้กำกับซูเปอร์แมนรีเทิร์นกลายเป็นไบรอันซิงเกอร์ที่มารับหน้าที่แทนฮะเหตุการณ์นี้แหละครับทำให้แกถูกล้ออย่างหนักพอสมควรเช่นทำหนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ที่บินได้แต่ผู้กำกับดันกลัวความสูงทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันส่งผลให้แฟนเทอร์มิเนเตอร์ไม่ค่อยไว้วางใจแกครับและมองว่าโปรเจกต์หนังเรื่องนี้มันใหญ่เกินไปที่แกจะคุมได้อย่างไรก็ตามครับ The Show Must Go On นั่นมันคืออดูตแกจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ครับว่าพวกมึงคิดผิดแม็กจีแกเริ่มแคสหานักแสดงกับบทบาทที่ใช่ก่อนเลยครับโดยเริ่มจากตัวละครหลักในภาคนี้อย่างมนุษย์ดัดแปลงหนุ่มมาคัส ไรท์ครับในบรรดาแคสที่หมายตามีชายคนหนึ่งที่แม็กจีเล็งเห็นถึงศักยภาพสุดๆคือนักแสดงมากประสบการณ์ที่คว้ารางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งวงการภาพยนตร์มีผลงานมากมายเป็นที่น่าจดจำและเก่งฉกาจด้านเมทอดแอคติ้งใช่แล้วฮะพี่น้อยวงภูครับหน้าโคตรเหมือนกันเลยแกเป็นมัลติเวิร์สของคริสเตียนเบลป่าวะนักแสดงที่ผมพูดถึงจริงๆคือคริสเตียนเบลนะครับดารายอดฝีมือดีกรีรางวัลออสการ์เจ้าของบทแบทแมนเวอร์ชันโนแลนแต่ทันทีที่เขาติดต่อไปหาพี่เบลนะฮะแกก็ปฏิเสธเลยครับไม่ได้สนใจตัวโปรเจกต์นี้มากเท่าไหร่แม้แกจะเป็นแฟนหนังคนเหล็กเหมือนหลายๆคนก็ตามนะครับและพี่เบลเองเนี่ยแกคิดว่าหนังมันควรจะจบตั้งแต่ภาค2แล้วรวมไปถึงแกไม่ได้เชื่อใจแม็กจีกับโปรเจกต์นี้มากเท่าไหร่นักอ้าวมึงปฏิเสธใช่ไหมกูดื้ออ่ะกูจะโทรไปหามึงจนกว่ามึงจะยอมมาเล่นบทนี้แกโทรไป3 รอบเลยนะฮะจนเบลเนี่ยแกทนไม่ไหวเลยนะครับไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยโทรมาอยู่นั่นแหละทีมงานถึงกับพยายามหาทางจัดสรรเวลาให้คริสตินเบลมาคุยกับแม็กจีให้ได้เพราะในช่วงนั้นแกกำลังถ่ายทำ The Dark Knight ที่ลอนดอนพอดีครับพอทั้งคู่ได้มาเจอกันต่อหน้านะครับแกก็อ่านบทในส่วนของมาคัสครับระหว่างที่อ่านไปเนี่ยแกเหลือไปเห็นชื่อตัวละครอย่างจอห์น คอนเนอร์ที่ในภาคนี้มีบทน้อยมากๆและมีแอร์ไทม์ราวๆแค่3 นาทีเท่านั้นเมื่อเห็นชื่อตัวละครนี้นะฮะพี่แกก็ตาเป็นประกายเลยนะครับแล้วก็บอกกับแม็กจีว่าเฮ้ยถ้ามึงอยากให้กูเล่นหนังเรื่องนี้กูจะต้องเป็นจอห์น คอนเนอร์เท่านั้นนักแสดงระดับตัวท็อปพูดมาซะแบบนี้แม็กจีก็โอเคได้งั้นนายเล่นเป็นจอห์น คอนเนอร์พอพี่เบลมาเล่นเป็นจอห์น คอนเนอร์มันก็เลยทำให้ตัวมาคัสต้องหานักแสดงใหม่แม็กจีแกก็เลยปิ๊งไอเดียโทรหาผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชายคนนั้นชื่อว่าแซม เวิร์ธทิงตันไอหมอนี่เนี่ยกำลังถ่ายทำหนังเรื่องนึงซึ่งเป็นโปรเจกต์หนังฟอร์มยักษ์ของค่ายฟ็อกแม็กจีเขาก็เลยโทรไปหาพี่แซมโดยตรงนะครับเพื่อขอให้แซมลองอ่านบทหนังเรื่องนี้ดูแต่ตอนนั้นพี่แซมแกกำลังวุ่นกับการถ่ายทำหนังเรื่องอวตารของเจมส์ คาเมรอนครับแม้แซมเองจะชอบวิสัยทัศน์ของแม็กจีมากๆจนอยากไปแคสบทดูสักครั้งแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าผู้กำกับอวตารคืออดีตผู้สร้างหนังเรื่องคนเหล็กครับที่เคยลั่นวาจาไปแล้วว่าช่างแม่งแฟรนไชส์นี้กูจะไม่ทำแล้วแซมเลยบอกกับแม็กจีไปว่าผมต้องได้รับไฟเขียวจากคาเมรอนก่อนส่วนหนึ่งคือแกทำแบบนี้เพราะว่าต้องการเคารพเจมส์ คาเมรอนครับและอยากให้เจมส์เนี่ยสบายใจด้วยแม็กจีแกก็เลยโทรไปหาเจมส์ คาเมรอนเลยครับพี่
เด็กคนเนี้ยผมขอเถอะพี่นะผมรู้ว่าพี่เคยจบไม่สวยกับหนังเรื่องนี้แต่ผมอยากได้แซมมาเล่นบทมาคัสจริงๆคาเมรอนเขาก็โอเคมึงอยากได้มันใช่ไหมเอาไปดิเต็มที่เลยแถมยังพูดติดตลกด้วยนะครับว่ารับมือกับมันดีๆหน่อยแล้วกันกูเหนื่อยมากเวลาทำงานกับมันไหนๆพี่แม็กจีก็ได้โทรมาแล้วแกก็เลยขอคำปรึกษาจากคาเมรอนโดยตรงเลยครับคาเมรอนเขาก็บอกแบบนี้นะฮะว่าเองส่งบทหนังมาให้พี่ดูหน่อยสิแต่พี่เตือนเองก่อนนะว่าคำแนะนำของพี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปช่วยให้หนังมันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรืออาจจะแย่ลงเพราะตัวพี่ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในแฟรนไชส์เรื่องนี้แล้วพี่จีแกก็ไม่ติดอะไรนะครับแต่น่าเสียดายด้วยเหตุผลบางประการทำให้แม็กจีไม่สามารถส่งบทของหนังเรื่องนี้ให้เจมส์คาเมรอนอ่านได้พี่คาเมรอนก็ไม่สามารถช่วยหรือให้คำปรึกษาอะไรได้เลยครับในเมื่อไม่มีบทให้แกอ่านคุณผู้ชมครับแม้คาเมรอนจะบอกว่าบอสนบอหัวซ่าหนังเรื่องนี้ขนาดที่ว่าตอนคุยโทรศัพท์กับแม็กจีนะฮะคาเมรอนแกไม่เอ่ยคำอวยพรให้หนังมันออกมาดีสักคำเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แกมั่นใจว่าอย่างน้อยหนังมันต้องไม่ออกมาแย่นั่นก็คือการที่แซมตัดสินใจไปเล่นหนังเรื่องนี้ครับพอหลังจากที่แซมบินไปหาแม็กจีและอ่านบทแล้วแซมแกชอบมากๆนะครับถึงกับโทรบอกคาเมรอนเลยนะครับว่าไม่ต้องกังวลนะพี่ชายหนังมันไม่เฮี้ยแน่นอนวางใจได้และคาเมรอนเขาก็รู้จักนิสัยแซมดีนะฮะไอหมอเนี่ยมันไม่ใช่คนที่รับงานแสดงทุกบทที่มีคนติดต่อมาแซมเป็นคนที่ฉลาดในการเลือกบทที่ใช่และต้องมั่นใจมากๆว่างานที่รับต้องออกมาดีรวมถึงการที่แซมเป็นคนซื่อๆคนหนึ่งครับเขาจะไม่มีวันพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริงออกมาจากปากฮะแกเลยมั่นใจลึกๆว่าการที่แซมเล่นหนังเรื่องนี้ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแหละแม้ว่าในใจแกจะ don't give a fuck กับแฟนชายนี้เมื่อหลาย10 ปีก่อนก็ตามทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรติดขัดใช่ไหมครับแถมจะออกมาดูดีด้วยซ้ำได้นักแสดง2 ดาราดังมาอยู่ในหนังทั้งทีแต่ใครจะรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นแห่งความชิบหายที่กำลังจะเกิดขึ้นครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบทของจอห์นคอนเนอร์ในภาคนี้จะมีแอร์ไทม์ที่น้อยมากๆตอนแรกคริสเตนเบลแกก็ไม่ได้หัวซาบทนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ไปมาแกอยากมีบทเด่นๆครับจะให้กูมีบทน้อยๆมันก็ไม่ใช่ระดับกูนะเว้ยเฮ้ยแกเลยไปสั่งทีมงานนะครับว่ามึงต้องรื้อบททั้งหมดเดี๋ยวนี้กูต้องการให้จอห์นคอนเนอร์มีบทที่ใหญ่เทียบเท่ากับมาคัสพี่แกถึงกับให้โจนาธานโนแลนนะครับน้องชายแท้ๆของคริสโตเฟอร์โนแลนมาเขียนปรับแก้บทใหม่เลยครับเรียกได้ว่าไอ้บทเก่ากับบทใหม่มันเหมือนหนังคนละเรื่องเลยครับและใช่ว่าไอ้ตัวบทใหม่มันจะถูกเขียนได้อย่างราบรื่นนะครับเพราะช่วงที่หนังเริ่มกระบวนการเขียนแก้บทเนี่ยมันดันไปอยู่ในช่วงปี 2007 ถึง 2008 ซึ่งถ้าใครเคยดู The Fallen of Transformer คุณจะรู้ว่าในช่วงนั้นมันมีการประท้วงของสมาคมคนเขียนบทแห่งอเมริกาและการประท้วงนี้มันส่งผลกระทบต่อคนทำหนังทุกภาคส่วนเลยครับรวมถึงคนเหล็กภาคนี้ด้วยเช่นกันแม้ว่าการเขียนบทนี้มันจะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการประท้วงแล้วแต่ในระหว่างการเขียนปรับแก้บทมันก็ทำให้หนังมีปัญหาอยู่เรื่อยๆครับไม่พอนะฮะโจนาธานโนแลนยังเขียนบทไม่เสร็จก็ถูกเรียกตัวให้ไปทำโปรเจกต์อื่นนั่นยิ่งทำให้บทของหนังไม่เข้ารูปเข้ารอยและไม่สมบูรณ์ปัญหาเยอะขนาดนี้ต้องหยุดถ่ายทำและเลื่อนไปก่อนไหมคำตอบคือ no fucking way หลังจากจบการประท้วงไปหนังเรื่องนี้ถ่ายทำต่อโดยทันทีครับทั้งที่ตัวบทยังมีปัญหาอยู่เลยด้วยความที่ตัวหนังมันฟอร์มยักษ์ครับจะให้ไปเลื่อนมันก็ยากมากๆทุกอย่างมันต้องเป๊ะๆตามระบบครับขืนเลื่อนไปมันก็สร้างปัญหาในอนาคตอีกทำให้การถ่ายทำในหนังเรื่องนี้เป็นไปอย่างยุ่งเหยิงและยากลำบากขั้นสุดครับเพราะบทหนังต้องถูกแก้และปรับเปลี่ยนเรื่อยๆหน้ากองเลยครับสุดไม่แพ้กองถ่ายหอแต๋วแตกก็กองถ่ายคนเหล็ก4นี่แหละฮะแม็กจีแกเล่าถึงประสบการณ์ตอนทำหนังเรื่องนี้เลยนะว่ามันเหมือนกับการยิงปืนโดยที่เป้าหมายขยับตลอดเวลาเพราะแกไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวบทหรือวันนี้ที่ถ่ายทำจะมีอะไรที่โดนแก้หน้างานไหมนั่นคือประสบการณ์ที่แม็กจีไม่เคยพบเจอมาก่อนครับความชิบหายยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเมื่อดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดฮะเมื่อเชนเฮอร์บัต DP ของหนังเรื่องนี้ได้เดินมาเช็คไฟในกองถ่ายครับซึ่งมันดันไปบังเฟรมและรบกวนสายตาของคริสเตียนเบลในระหว่างที่แกทำสมาธิกับบทที่อยู่ตรงหน้าครับและไม่ใช่ครั้งแรกเพราะเชนทำแบบนี้มา2 รอบแล้วจนสุดท้ายพี่เบลแกปรี๊ดแตกครับดาแหลกไม่สนลูกใครเลยครับฟาดไปกว่า4 นาทีเต็มๆพูดถึงความไร้มืออาชีพของเชนพร้อมทั้งขู่ว่าอย่าให้มีครั้งที่3ไม่งั้นกูไล่มึงออกและกูจะไม่มีวันกลับมาในกองถ่ายเชี่ยนี่อีกถ้ากูยังเห็นหน้ามึงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเริ่มเข้าใจกันหรือยังครับว่าทำไมตอนที่แม็กจีเขาถูกเสนอชื่อมากำกับหนังเรื่องนี้ถึงมีคนบอกว่าเขายังไม่เก่งพอในการควบคุมโปรเจกต์ใหญ่ๆนี่แหละครับคือเหตุผลแกเอาคริสเตียนเบลไม่อยู่
เรื่องนี้มันบานปลายมากครับเหตุการณ์ในกองถ่ายถูกอัดและปล่อยลงสู่โลกโซเชียลจึงทำให้เกิดเหตุการณ์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อๆกันมาก่อนที่คริสเตียนเบลจะออกมาขอโทษต่อสื่อในช่วงที่หนังกำลังเปิดตัวครับในรายการวิทยุที่ชื่อ The Kevin and Bean Show แกออกมาบอกตรงๆเลยนะครับว่าแกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้และไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นมันคือความผิดของแกเองที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จากการที่แกอินกับบทบาทที่อยู่ตรงหน้ามากเกินไปส่วนในเคสของ DP ของหนังนะครับก็ได้เล่าว่าผมกับคริสเตียนเบลเนี่ยได้เคลียร์ในวันที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วแกบอกว่าทุกอย่างที่แกพูดไปทั้งการขู่ว่าจะไล่ผมออกหรือการที่บอกว่าผมไม่มีความเป็นมืออาชีพแกไม่เคยมีเจตนาที่จะตั้งตนเป็นใหญ่และไล่ใครออกจากกองถ่ายด้วยซ้ำเบลยังออกมาพูดปกป้องเชนด้วยนะครับว่าเชนเป็นคนที่ช่วยแบกหนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆและช่วยให้หนังเรื่องนี้ออกมาดูดีผมไม่อยากให้เหตุการณ์ที่ผมระเบิดอารมณ์เพียงครั้งเดียวนั้นทำให้ใครหลายคนมองว่าหนังเรื่องนี้แย่ลงนั่นถือเป็นการแถลงการที่จบปัญหาทั้งหมดครับแม้ว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นตราบาปอันใหญ่หลวงในอาชีพการแสดงของคริสเตียนเบลที่ยังถูกนำมาพูดถึงจนถึงปัจจุบันครับพักจากเรื่องดราม่ากลับมาที่งานสร้างของหนังเรื่องนี้กันดีกว่าในภาคนี้ครับมันเป็นภาคแรกที่ออกจากโลกปัจจุบันเข้าสู่โลกวันพิพากษาซึ่งแม็กจีนะฮะก็มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างและชัดเจนครับแกอยากให้ทีมของมันเนี่ยดูดาร์กและสมจริงครับคือเป็นสงครามในช่วงหลังการพิพากษาใหม่ๆมันต้องมนแบบสุดๆนอกจากบรรยากาศของหนังที่มีความอึมครึมยิ่งกว่าไปเขาชนไก่แล้วสิ่งที่ภาคนี้ดีไซน์ออกมาได้แตกต่างมากๆจากภาคที่ผ่านๆมาคือตัวหุ่นยนต์ครับเพราะหุ่นในภาคนี้มันจะมีความบึกบึนที่ต่างจากหุ่นรุ่นอื่นๆที่มีอยู่แบบที่เห็นได้ชัดเลยคือเจ้าตัว T600 ซึ่งก็ได้ทีมงานจาก Stan Winston Studio เจ้าดีเจ้าเก่ามาเป็นผู้สรรสร้างเจ้าหุ่นตัวนี้ครับและพี่จอห์นโรเซนแกนนะครับหัวหน้าแผนก Visual Effects คนเดิมจากหนังภาคที่แล้วก็มาเป็นหัวเรือใหญ่และการสร้างหุ่นตัวนี้ต้องมีการระดมทีมมากกว่าถึง60คนเลยฮะโดยส่วนลำตัวทั้งหมดของ T600 ได้มีการสร้างรายละเอียดต่างๆให้มีความเก่าคือในเรื่องมันเป็นหุ่นที่มีการใช้งานมานานครับเขาเลยต้องทำให้เจ้าตัวหุ่นเนี่ยมันดูผ่านอะไรมาเยอะและมีการสึกหรอของเหล็กโดยใช้สีต่างๆเป็นหลักครับและด้วยความที่เจ้าหุ่นตัวนี้มีความสูงมากถึง7ฟุต4นิ้วเป็นหุ่นแทรกซึมรุ่นแรกๆและยังไม่ได้มีขนาดที่ดูสมส่วนแบบรุ่นหลังๆแน่นอนว่าการแทรกซึมของมันเนี่ยมองจากภายนอกทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่เนียนเลยแม้แต่น้อยนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโฟมสำหรับเจ้าหุ่นแทรกซึมตัวนี้ที่ทีมงานนะฮะถึงขั้นต้องทำโฟมขึ้นมาเลยครับและวิธีทำโฟมของทีมงานมันก็คือการผสมสารเคมีแล้วเอามาทำเป็นฟูเหมือนขนมเค้กนั่นแหละฮะซึ่งทั้งหมดนี้ทีมงานเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาเองฮะเมื่อได้หุ่นยนต์แล้วมันก็ต้องเอาหุ่นมาใช้คู่กับทีม CGI ครับคนเหล็กภาคนี้ก็ยังได้ ILM เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับมารับหน้าที่แต่งเติมเพิ่ม CG ในรายละเอียดต่างๆเมื่อพูดถึงภาคนี้นะครับสิ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการปรากฏตัวของ T800 ที่หลายคนบ่นนะฮะว่าออกมาน้อยชิบหายทั้งที่ความจริงแล้วบท T800 มันควรจะต้องเยอะกว่านี้ไอ้เชี่ยแม่งออกมาไม่ถึง10วิและล่างระเบิดกลายเป็นเหล็กสาเหตุมันมาจากแบบนี้ครับในช่วงกระบวนการสร้างทั้งหมดของหนังทั้งการเขียนบทการถ่ายทำการตัดต่อจนเข้าฉายนะฮะณตอนนั้นนักแสดงคนสำคัญผู้เป็นตาสัญลักษณ์ของหนังเรื่องนี้อย่างอาร์โนลด์ ชวาร์ซเนเกอร์ในตอนนั้นนะครับแกดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียแค่งานการเมืองก็หนักแล้วนะฮะจะให้ท่านตอนนี้ต้องเรียกท่านด้วยนะจะให้ท่านเจียดเวลามาแสดงหนังได้เนี่ยมันยากมากๆครับอีกทั้งหนังเรื่องนี้มันก็อยู่ในช่วงก่อนเหตุการณ์ภาคแรกจะให้อาโนที่ตอนนั้นอายุใกล้60แล้วมาเล่นเป็นคนเหล็กร่างฟิตๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับวิธีเดียวที่จะทำให้ T800 มีชีวิตชีวานะฮะก็ไม่มีวิธีอื่นใดแล้วนอกจากการสร้างอาโนขึ้นมาด้วย CGI โดยคนที่มาเป็นสแตนด์อินอาโนนะฮะก็คือโรแลนด์ คิกคินเจอร์แกเป็นนักเพาะกายที่เคยรับบทเป็นอาโนมาก่อนแล้วในหนังชีวประวัติของเรื่องซีอาโนราโดยความล่ำของโรแลนด์นะฮะมันใกล้เคียงกับตัวอาโนในช่วงเวลานั้นการถ่ายทำในส่วนนี้จึงเป็นไปได้ด้วยดีครับผ่านไปได้อย่างฉลุยแต่ส่วนที่ยากจริงๆก็คืองาน CGI หน้าอาโนนี่แหละครับที่ทาง ILM ปวดกระบาลเลยครับจะทำยังไงให้เนียนและดูดีที่สุดเรื่องนี้เบน สโนว์นะครับหัวหน้าทีม CGI ครับแกได้รับคำสั่งจากแม็กจีมาว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ทั้งหน้าและหุ่นของอาโนเหมือนอยู่ในยุค 80 ที่สุดและถ้าสมมุติว่าท่านอาโนนะฮะแกมีคิวมากองถ่ายเพื่อให้ทีมงานสแกนไปทำ CG เนี่ยมันก็ไม่เนียนอยู่ดีฮะเพราะว่าหุ่นของแกมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับแต่โชคดีมากๆที่ทางทีมงานของ Stan Winston มีโมเดลหุ่นของอาโนในภาคแรกอยู่ครับซึ่งก็เป็นพิมพ์เขียวชั้นยอดสำหรับการออกแบบกล้ามเนื้อและผิวหน้าของอาโน
ให้มีความเหมือนที่สุดแม้ว่าจะไม่มีทางสามารถทำให้เหมือนแบบ 100% ก็ตามนั่นก็เลยกลายเป็นความยากของเหล่าทีมงาน Visual Effect ครับปรับแต่งรายละเอียดต่างๆให้ออกมาดีที่สุดกว่าจะได้มาซึ่งใบหน้าที่เนียนแบบนี้นะฮะต้องปรับใบหน้าเป็น100 กว่ารอบครับอย่าลืมนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันออกมาในปี 2009 ซึ่งณตอนนั้นมันไม่มีเทคโนโลยี Deepfake แบบปัจจุบันนะครับมันคือการระดมสมองและลองผิดลองถูกล้วนๆฮะทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไม T800 ที่มาในรูปของอาโนมันออกน้อยแม้ว่าคนเหล็กภาค 4 จะออกมาได้ยิ่งใหญ่และอลังการสมกับทุนสร้าง$200 ล้านสหรัฐแต่เสียตรงที่ว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดครับเพราะรายได้ของหนังมันเป็นลางร้ายตั้งแต่เปิดตัวเป็นอันดับ 2 ของ Box Office สหรัฐครับซึ่งต่ำกว่าหนังเด็กที่เข้าฉายพร้อมกันอย่างเรื่อง Night at the Museum ภาค 2 ซะอีกครับเป็นหนังคนเหล็กภาคแรกที่ไม่ได้เปิดตัวเป็นอันดับ 1 บนตาราง Box Office ของสหรัฐก่อนจะปิดท้ายรายได้ทั่วโลกเพียง$371 ล้านสหรัฐครับเป็นหนังคนเหล็กภาคแรกที่เจ๊งยับดับอนาถขนาดที่ว่า Skynet ยังฟื้นฟูบาดแผลนี้ไม่ไหวเลยครับนอกจากรายได้ที่เจ๊งยับแล้วเสียงวิจารณ์ยังไปในทางเดียวกันอีกครับว่าบทหนังมั่วซั่วยังไงไม่รู้ที่นักวิจารณ์เขาบอกว่ามันมั่วซั่วเนี่ยเขาจะคิดเหมือนผมไหมในมุมผมนะครับผมว่าภาค 4 เนี่ยมันเป็นกึ่งรีบูตมากกว่าภาคต่อเยอะเกินไปครับผมชอบคอนเซปต์ภาคนี้นะที่มันเล่นพาสในอนาคตหลังวันพิพากษามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแฟนชายคนเหล็กเลยนะครับแต่สิ่งที่มันพลาดจุดหนึ่งเลยของหนังเรื่องเนี้ยมันดันไปเล่นประเด็นที่ขัดแย้งกับภาคก่อนหน้านั้นครับซีนที่ชัดเจนเลยคือซีนที่จอห์นคอนเนอร์เนี่ยเขาจับมาคัสได้นะครับแล้วจอห์นคอนเนอร์เขาก็พูดกับมาคัสว่ามึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าคนละเรื่องและชิบหายคือซีนนั้นจอห์นคอนเนอร์เขาบอกว่าแกเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมาฆ่าฉันเนี่ยแหละครับที่ผมว่ามันเป็นจุดเสียของหนังเลยเพราะถ้าเราจำกันได้ในคนเหล็กภาค 2 นะครับ T800 มันจะบอกกับบักจอนในวัยเด็กนะฮะว่าเขาเนี่ยถูกมึงในอนาคตจับตัวและถูกล้างสมองด้วยการเปลี่ยนโปรแกรมให้มาคุ้มครองมึงบลาบลาบลาพอมาภาค 4 เนี่ยเขาดันไปเล่าเรื่องในแบบที่ T800 เล่าให้จอห์นคอนเนอร์วัยเด็กฟังและถ้าสมมุติว่ามันมีภาคต่อที่คริสตินเบลเนี่ยยังเล่นเป็นจอห์นคอนเนอร์อยู่พล็อตมันจะซ้ำเลยครับยังไงมันก็จะต้องมีฉากที่ T800 จะมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์และถูกจับล้างโปรแกรมอยู่ดีซึ่งฉากนั้นมันจะอิมแพคน้อยลงไปเยอะเลยครับเพราะพี่แกดันเล่นเอามาเล่าไปแล้วในภาค 4 นี่คือในมุมผมนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จคือเรทของหนังครับคนเหล็กในทุกๆภาคจะได้เรท R เป็นทุนเดิมแต่กลับกันภาคนี้ได้เรท PG 13ครับเนื่องจากผู้กำกับแม็กจีแกให้สัมภาษณ์นะครับว่าการที่ The Dark Knight ได้เรท PG 13ไปนั้นมันยังทำให้หนังไปรอดและกลายเป็นสุดยอดหนังขึ้นหิ่งได้เลยแต่พี่ลืมไปหรือเปล่าว่า The Dark Knight คนกำกับมันคือเด็ดพ่อโนแลนแม็กจีก็อยากเดินตามสูตรสำเร็จของ The Dark Knight ฮะอีกทั้งตัวค่ายยังอยากให้หนังภาคนี้ได้เรท PG 13เพื่อขยายฐานแฟนๆให้กว้างไกลไปกว่าเดิมเด็กๆน้องๆหนูๆจะได้ดูหนังเรื่องนี้ได้แบบไร้กังวลใดๆทั้งสิ้นซึ่งมันก็เป็นเหมือนการตัดความดิบเถื่อนของแฟนชายคนเหล็กออกไปครับและถ้าการเปลี่ยนเรทรอบนี้มันดีจริงเนี่ยเขาคงไม่ออกเวอร์ชั่นเรท R ไปวางขายในแบบ DVD และบูเลหรอกฮะมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะลืมสังเกตไปว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงตลกสุดรั่วอย่างเทอร์รี่คูอยู่ในเรื่องด้วยครับในตอนแรกเทอร์รี่นะฮะแกจะรับบทเป็นกัปตันที่ชื่อเจอริโคครับหนึ่งในสมาชิกกองกำลังต่อต้านของจอห์นคอนเนอร์ที่จะมาโผล่ในซีนเปิดเรื่องในตอนที่ทีมของจอห์นคอนเนอร์บุกไปที่ฐานทัพของ Skynet แต่ดันเกิดอุบัติเหตุครับทำให้คนในทีมทุกคนลงไปคุยกับรากมะม่วงทั้งตีซึ่งมีจอห์นรอดอยู่เพียงคนเดียวจริงๆเบื้องหลังฉากนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นครับเทอร์รี่คูผู้รับบทเป็นกัปตันเชอริโกแกจะไม่ได้มาเล่นๆในหนังเรื่องนี้นะฮะออกไปทางจริงจังบ้าพลังที่ไม่ติดตลกเลยแต่เราก็ไม่ได้เห็นซีนเหล่านั้นครับเพราะในระหว่างการตัดต่อไม่รู้ว่าด้วยเหตุประการใดทีมงานตัดสินใจตัดฉากทั้งหมดของเทอร์รี่คูทิ้งไปครับและมันน่าเศร้าตรงที่ว่าไม่มีทีมงานคนไหนโทรไปบอกเทอร์รี่คูเลยครับว่าเฮ้ยเราได้ตัดฉากบู๊ของนายทิ้งไปหมดแล้วนะนายจะมีฉากแค่นอนเป็นศพในเรื่องเฉยๆเทอร์รี่คูแกมารู้ความจริงก็ตอนที่หนังเข้าฉายรอบพรีเมียมครับและในช่วงเวลานั้นเทอร์รี่ก็ถือว่าไม่ใช่นักแสดงธรรมดานะฮะแกพอมีชื่อเสียงอยู่พอสมควร
นเวลาแกได้ยินคำถามที่นักข่าวมาถามนะฮะว่าเฮียมาเล่นเป็นศพในหนังคนเหล็กทำไมวะคำถามนี้มันสร้างแผลในใจแกพอสมควรนะครับจริงๆฉากนั้นมันเอาตัวประกอบที่ไหนมาเล่นก็ได้นะถ้ากูรู้ว่ากูโดนตัดฉากกูไม่ไปเล่นหรอกสุดท้ายครับการที่หนังภาค 4 ได้รับคำวิจารณ์เสียงแตกและรายได้ที่ไม่ดีพอทำให้หนังเรื่องนี้ถูกตอกฝาโลงหนังไตรภาคใหม่ที่ค่ายวางแผนไว้อย่างถาวรครับโลกอนาคตใดๆก็ตามและเรื่องราวหลังจากนี้ก็ยากที่จะถูกสร้างขึ้นมายังดีนะครับที่มีคนเขียนและวาดเรื่องราวลงในคอมิกภาคแยกต่างๆอยู่แต่เวอร์ชั่นภาพยนตร์เรียกได้ว่ามันจบแล้วครับต่อมาในปี 2014 คริสตินเบลได้มีโอกาสพูดถึงคนเหล็ก 4 และผู้กำกับแม็กจีอีกครั้งครับโดยนักข่าวได้ถามแกไปว่าการที่แกตัดสินใจตอบรับข้อเสนอของแม็กจีที่อ้อนวอนขอโอกาสจากเบลให้ไปเล่นเรื่องนั้นจนถึงตอนนี้แกคิดถูกหรือเปล่าที่ตอบรับไปพี่เบลก็ตอบนักข่าวได้อย่างน่าสนใจครับว่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มันมีอะไรหลายอย่างมากมายทั้งตัวละครและบทบาทใหม่ๆที่ผมจะต้องพบเจอในอนาคตซึ่งเอาง่ายๆนะผมจะไม่กลับไปทำงานกับเขาอีกแล้วและผมหวังว่าเขาจะโชคดีกับสายงานอาชีพนี้ต่อไปส่วนหนึ่งที่แกตอบแบบนี้ก็คงเพราะว่าการที่แกพยายามดันหนังเรื่องนี้ให้ถึงฝันแต่ไม่ประสบความสำเร็จแบบที่คิดไว้มันจึงกลายเป็นแผลในใจที่ยิ่งใหญ่ของแกมากๆซึ่งแม้หนังเรื่องนี้จะมีปัญหามากมายเพียงใดแต่อย่างน้อยพอเวลาผ่านไปครับหลายคนก็เริ่มยอมรับคนเหล็กภาค 4 มากขึ้นและก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยกย่องถึงความแหกกรอบของหนังคนเหล็ก 4 ได้นำเสนอเรื่องราวที่ไร้ซึ่งการย้อนเวลาและโลกอนาคตอันเสื่อมโทรมได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าเราจะไม่รู้เหตุการณ์หลังจากตอนจบนั้นอีกเลยก็ตามหลังจากที่ภาค 4 ขาดทุนซะยับเยินครับทำให้ค่าย Warner Brothers ถอนตัวจากการเป็นผู้จัดจำหน่ายรวมไปถึงสตูดิโอสร้างหนังอย่าง Halcyon ถึงกับยื่นล้มละลายครับต่อมาครับสตูดิโอสร้างหนังที่มีชื่อว่า Annapurna ได้มาทำการซื้อลิขสิทธิ์คนเหล็กครับที่เป็นจำนวนเงินสูงถึง$20 ล้านสหรัฐและพวกเขายังได้ค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง Paramount Pictures มาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้ครับเมื่อทางสตูดิโอได้ลิขสิทธิ์หนังมานะครับพวกเขาก็เริ่มวางแผนที่จะสร้างภาคต่อของหนังเรื่องนี้แต่แทนที่ทางสตูดิโอจะสร้างภาคต่อโดยเล่าเรื่องราวหลังจากที่ภาค 4 วางเอาไว้ทางสตูดิโอกลับไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นครับแต่กลับคิดถึงใครบางคนที่อาจจะช่วยให้พวกเขาสามารถทำภาคต่อได้ดีที่สุดซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนอกจากพระบิดาของแฟรนไชส์นี้อย่างเจมส์คาเมรอนโดยเมแกนและเดวิดเอลลิสัน2 CEO ของ Annapurna ครับได้เข้าไปปรึกษาเจมส์คาเมรอนด้วยคำถามสุดคลาสสิกเลยครับว่าพวกผมจะสร้างภาคต่อคนเหล็กออกมายังไงดีเจมส์แกก็แนะนำไปว่าขอให้คงคอนเซปต์ที่กูเคยสร้างไว้ก็พอนะโดยแกเต็มใจจะมาเป็นที่ปรึกษาให้แบบที่ไม่ได้เปิดเผยตัวเองมากนักฮะต่อมาหนังก็ได้มือเขียนบทอย่างเลต้ากาโลกิดิสครับและแพทริก รูซิเออร์มาเป็นคนเขียนบทหลักของหนังภาคนี้ในตอนแรกที่เขาติดต่อ2คนนี้นะฮะทั้งคู่ปฏิเสธไปถึง3ครั้งเลยนะฮะก่อนจะยอมทำฮะโดยพวกเขาได้คิดสมมุติฐานต่างๆนานามากมายครับและเริ่มร่างบทหนังเรื่องนี้ในแนวทางใหม่ที่หนังคนเหล็กไม่เคยทำมาก่อนฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมฮะ ไม่ฮะโคตรเฮี้ยเลยถ้าคุณว่าบทหนังหนักแล้วนะครับผู้กำกับหนักกว่าอีกฮะเพราะผู้กำกับหนังเรื่องนี้คืออลันเทเลอร์ครับที่ผลงานหลังจากกำกับซีรีส์เกมออฟโทนของเขานะฮะไม่มีเรื่องไหนอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับแม้ว่าหนังจะได้อาร์โนลด์ ชวาร์ซเนเกอร์นะครับมารับบทเป็น T-800 ซึ่งถือเป็นตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์จุดขายของคนเหล็กก็ตามมันก็ยังแบกหนังไม่อยู่เลยครับ T-800 กลายเป็นตัวยุยงให้คน4กันฮะไหนจะได้เอมิเลีย คลาร์กนะครับที่โด่งดังอย่างมากจากซีรีส์เกมออฟโทนมารับบทเป็นซาร่า คอนเนอร์หรือคายริสนะครับที่แสดงโดยใจคอนี่ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีผลงานแอคชั่นอยู่พอตัวครับและยังมีอีบยองฮอนนะครับที่ขโมยซีนอย่างมากจากบท Storm Shadow ใน G.I. Joe มารับบทเป็น T-1000 ในภาคนี้นักแสดงทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับคือนักแสดงมากไปด้วยความสามารถแต่มาตกม้าตายกับเรื่องนี้ฮะโอ้ก็บทมันเละซะขนาดนั้นเปลี่ยนจอห์น คอนเนอร์ครับที่ต่อต้านสกายเน็ตทุกภาคมาภาค 5ไม่ต่อต้านแต่เข้าร่วมครับกลายเป็นตัวร้ายหลักซะเองและคุณอยากฟังความพีคมากกว่านี้ไหมฮะก่อนที่หนังจะเข้าฉายนะครับ Paramount Pictures เนี่ยเขาได้ลงคลิปโปรโมทสัมภาษณ์เจมส์ คาเมรอนฮะที่พูดถึงคนเหล็กภาคนี้โดยเจมส์ คาเมรอนเนี่ยแกออกมาพูดว่าแม้ตัวแกจะไม่ได้กำกับและเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้แต่แกได้เห็นหลายอย่างที่คุ้นตาภาคนี้ถือได้ว่าเป็นการให้เกียรติแก่2ภาคแรกและถ้าคุณเป็นแฟนคนเหล็กคุณจะชอบหนังภาคนี้แต่หลังจากที่ได้ดูหนังจริงกันนะครับ
แฟนๆคนเหล็กหลายคนก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเจมส์คาเมรอนทำไมเฮียแกอวยคนเหล็กภาคนี้ฉ่ำมากหรือว่าพี่แกได้ดูแค่ตอนเปิดเรื่องหรือเปล่าวะเพราะมันดีแค่ตอนเปิดเรื่องนะที่เหลือแม่งเฮียหมดเลยถึงจะมีหลายเสียงนะครับที่ไม่ชอบหนังภาคนี้มากแค่ไหนแต่หนังมันทำรายได้ไปมากถึง$440 ล้านเลยนะครับจากทุนสร้าง$158 ล้านสหรัฐส่งผลให้มันได้ไปต่อครับภาค5เนี่ยว่าพอแล้วนะภาคต่อไปเนี่ยพอเถอะฮะที่สำคัญครับมันเป็นการกลับมาของเจมส์คาเมรอนอีกด้วยหลังจากที่ภาค 5 ได้สร้างความชิบหายอันใหญ่หลวงครับทำให้เดวิดเอลลิสันช้ำใจเป็นอย่างมากเดวิดจึงได้ไอเดียใหม่ครับเขาอยากจะทำหนังคนเหล็กที่เป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาค 2 โดยตรงเลยไอ้3 4 5หรือภาคที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่นับทิ้งไปโลดและไอเดียของพี่เดวิดเนี่ยก็ดันไปถูกใจเจมส์คาเมรอนครับถึงกับทำให้เจมส์คาเมรอนมานั่งตำแหน่งโปรดิวเซอร์ในการสร้างภาคใหม่นี้โดยตรงเลยฮะผมเดาไว้นะว่าส่วนหนึ่งที่คาเมรอนกลับมาร่วมสร้างภาคนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าในอดีตนะฮะแกไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างภาค 3 ครับพอมาเจอไอเดียของเดวิดเข้าก็ถูกอกชอบใจจากนั้นเจมส์คาเมรอนแกก็ไปคุยกับทิมมิลเลอร์ครับผู้กำกับที่เคยฝากผลงานหนังสุดเกรียนอย่างเรื่องเดดพูลภาคแรกเฮ้ยมึงอยากมาทำหนังเรื่องนี้ไหมเอาทำไมเฮียไม่กำกับเองล่ะครับเฮียติดทำภาคต่ออวตารมาทำให้เฮียหน่อยโอเคเฮียทำก็ทำเจมส์คาเมรอนเดวิดเอลลิสันและก็ทิมมิลเลอร์นะครับพวกเขาทั้ง3ก็มานั่งคุยกันนะฮะว่าเราจะเอายังไงเกี่ยวกับหนังแฟรนไชส์นี้จะทำภาคต่อโดยที่ไม่มีซาร่าคอนเนอร์และที800ยังไงมันก็ไม่ใช่คนเหล็กสิทั้ง3ก็เลยลงความเห็นว่าเราจะต้องเอาทั้ง2ตัวละครซึ่งเป็นภาพจำของหนังเรื่องนี้กลับมาตอนประชุมก็เสนอกันดิบดีแหละว่าจะเอากลับมาให้ได้แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเจมส์คาเมรอนถึงกับปวดกระบาลเลยฮะคือไออาร์โนเนี่ยมันไม่ยากเลยกูโทรเรียกมันก็มาเล่นให้กูได้แต่อีกคนนึงอะสิจะต้องทำยังไงให้ลินดาแฮมิลตันกลับมารับบทซาร่าคอนเนอร์อีกครั้งฮะเผื่อหลายท่านอาจยังไม่รู้นะครับทั้ง2คนนี้เคยคบหากันตอนปี 1997 ครับก่อนจะเลิกรากันไปในปี 1999 ไอเรื่องทำงานกับแฟนเก่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจมส์คาเมรอนหรอกครับแต่ปัญหาที่แท้ทรูเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับลินดาได้ลั่นไปแล้วนะครับว่าจะไม่กลับมารับบทซาร่าคอนเนอร์อีกครั้งเพราะ2ภาคแรกมันจบสมบูรณ์แล้วเพื่อที่จะให้ลินดากลับมาได้นะฮะบทมันจะต้องโดนใจเธอจริงๆเจมส์คาเมรอนและทีมเขียนบทก็เลยใช้เวลาหลายสัปดาห์ครับในการหาเรื่องราวที่ใช่เขียนแนวทางที่ชอบหลังจากที่ได้บทที่โดนใจแล้วก็ส่งบทนั้นให้ลินดาอ่านครับเมื่อลินดาอ่านเธอถึงกับร้องดังๆเลยว่าเช็ดแค่แต่แค่อ่านเฉยๆนั่นมันยังไม่มากพอครับเจมส์คาเมรอนต้องการให้ลินดามองเห็นภาพมุมที่กว้างมากกว่านั้นโดยเจมส์คาเมรอนแกวางแผนไว้ครับหากหนังคนเหล็กภาคนี้ประสบความสำเร็จแกจะสร้างไตรภาคใหม่ขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นฉันต้องโทรหาลินดาเพื่ออธิบายเพิ่มเติมแต่การจะติดต่อหาลินดาผ่านทางโทรศัพท์นั้นมันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกครับเพราะลินดาเธอจะมีนิสัยชอบตัดสายคนที่โทรเข้ามาหาเธอเป็นว่าเล่นครับคาเมรอนโทรไปหาลินดาฮะพอลินดาเห็นชื่อขึ้นมาอดีตผัวเก่าเธอตัดสายทันทีเลยฮะคาเมรอนก็ยังไม่ยอมแพ้นะฮะโทรไปอีกรอบนึงหวังว่าลินดาจะรับลินดาก็ตัดสายอีกรอบอีกครับขออีกสักรอบแล้วกันถ้าไม่รับหาคนอื่นมาแสดงแทนจนลินดาเธอเริ่มรำคาญแล้วครับเลยตัดสินใจรับสายโทรศัพท์เป็นเชี่ยอะไรโทรมาหลายรอบจังเลยฮะกว่าจะรับได้กูจะลงแดงอยู่แล้วเนี่ยจะอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคนเหล็กคาเมรอนก็ค่อยๆอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆให้เธอฟังผ่านทางโทรศัพท์ครับเธอได้เล่าเหตุการณ์วันนั้นว่าเป็นไอเดียที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับตอนแรกเธอจินตนาการไว้ว่าจะต้องเล่นเป็นซาร่าคอนเนอร์ตอนแก่ที่นั่งวีลแชร์ไปสู้กับหุ่นยนต์แน่ๆแต่จากที่คุยกันมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับคาเมรอนได้พาตัวละครนี้ไปไกลมากกว่านั้นมากๆอีกทั้งการที่หนังภาคนี้จะต่อจากภาค 2 โดยตรงมันทำให้เธอสามารถสำรวจตัวละครซาร่าคอนเนอร์ได้กว้างมากกว่าเดิมลินดาแฮมิลตันจึงตัดสินใจก้าวเท้ากลับมารับบทนี้ที่สร้างชื่อให้เธอในรอบ28 ปีอีกครั้งคาเมรอนแกค่อนข้างจริงจังกับบทพอสมควรเลยฮะเพราะแกไม่อยากให้บทตรงนี้มันไปซ้ำรอยกับความผิดพลาดต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับ3ภาคก่อนหน้านั้นมันเลยเป็นเหตุให้แกและทีมงานครับต้องกลับไปย้อนดูหนังภาคที่ผ่านๆมาเพื่อไม่ให้ภาค 6 มีจุดบกพร่องแบบหนังทั้ง3ภาคพอดูจบถึงกับท้อเลยครับคาเมรอนเลยวางรากฐานของภาค 6 ด้วยหลักการ back to basic ครับไม่ต้องคิดให้ซับซ้อนไม่ต้องคิดให้วุ่นวายขอแค่กลับมาตั้งหลักให้ได้และมั่นคงก็เพียงพอแล้วสำหรับภาคนี้นะครับได้2คนเขียนบทอย่างเดวิดเอสโกเยอร์จาก Man of Steel และ
และบิลเล่จาก The Hunger Game มาสานต่อบทที่คาเมรอนร่างไว้ครับหลังจากได้บทแล้วนะครับแกก็ปล่อยให้ทีมมิลเลอร์จัดการทุกอย่างไปแกไม่เคยที่จะบงการอะไรทีมมิลเลอร์เลยนะฮะคือปล่อยให้ทำตามใจได้แบบฟรีสไตล์เลยเพราะหากแกเข้าไปคุมทุกอย่างเองหมดนะฮะมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีหนำซ้ำยังไปกดดันผู้กำกับมากกว่าเดิมอีกแกยังบอกอีกด้วยนะว่าหน้าที่โปรดิวเซอร์ของแกมันอยู่แค่ช่วงตัดต่อกับการเตรียมงานสร้างและดูแลบทหนังเท่านั้นเมื่อไหร่ที่หนังเรื่องนี้ได้มีการถ่ายทำคนที่ใหญ่ที่สุดในกองก็คือทีมมิลเลอร์ไม่ใช่ตัวแกคาเมรอนแกไว้ใจทีมขนาดที่ว่าแกไม่เคยไปเหยียบกองถ่ายหนังเรื่องนี้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับปล่อยให้พี่ทีมลุยงานได้อย่างเต็มที่ส่วนตัวแกก็ไปลุยงานกำกับหนังภาคต่ออวตารครับการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้จึงผ่านไปได้ด้วยดีครับและเสร็จสิ้นการถ่ายทำในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2018 ต่อมาครับก็มีข่าวสุดเซอร์ไพรส์เมื่อในงานแซนดิเอโกคอมิคคอนปี 2019 ทาง Paramount Pictures ได้ยืนยันว่าเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองจะกลับมารับบทเป็นจอห์น คอนเนอร์อีกครั้งวันนั้นก็สร้างกระแสฮือฮาว่อนอินเทอร์เน็ตเลยครับถึงอย่างนั้นนะครับมันก็มีคำถามของคนหลายๆคนว่าถ้าจอห์นมาภาคนี้จริงๆแล้วทำไมในตัวอย่างหนังที่ปล่อยออกมาไม่มีจอห์นโผล่มาเลยสักวิเดียวชื่อยังแทบไม่เอ่ยถึงและไม่มีข้อมูลใดๆอีกด้วยนะครับขณะที่ว่าตัวอย่างที่2ปล่อยออกมาก็ยังไม่มีวี่แววเกี่ยวกับพ่อหนุ่มปัดเป๋คนนี้เลยครับใครจะไปคิดล่ะฮะว่าสิ่งที่ทุกคนสงสัยทั้งหมดมันถูกเฉลยตั้งแต่2นาทีแรกของหนังครับที่ตรึงใจคนดูทุกๆคนไปตลอดกาลครับเพราะมันแทบจะเป็นการตอกฝาโลงของหนังแฟรนไชส์นี้เลยและซีนนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนที่โตมากับแฟรนไชส์หนังคนเหล็กต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะว่าไอ้เฮียเนี่ยมันเขียนบทฆ่าจอห์น คอนเนอร์ไอ้เฮียตัวนั้นก็คือเจมส์ คาเมรอนเองนี่แหละครับเฮียอะไรของมึงเนี่ยพี่เจมส์ฟังแล้วคุณผู้ชมอาจไม่เชื่อนะฮะว่าเฮ้ยคนสร้างคนเหล็กเนี่ยนะจะอยากให้ตัวละครที่สำคัญขนาดนั้นตายใช่ครับและแกก็มีเหตุผลของแกนะครับว่าทำไมถึงฆ่าจอห์น คอนเนอร์แกให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาเลยนะฮะที่ตัดสินใจฆ่าจอห์น คอนเนอร์ตั้งแต่เปิดเรื่องเพราะแกอยากให้คนดูเหวอแดกและคาดไม่ถึงครับหนังภาคนี้จะเล่นประเด็นนี้มันเปรียบเหมือนสัญลักษณ์ในการโยนทุกความคาดหวังของคนดูทิ้งจนหมดสิ้นครับและเป็นการบอกกับคนดูว่าคนเหล็กภาคนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปที่พวกมึงดูกันหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วเรื่องราวที่พวกมึงคุ้นเคยไอ้ที่จอห์น คอนเนอร์เป็นผู้นำมนุษย์ต่อต้านสกายเน็ตแล้วส่งไคริสที่เป็นเหมือนจอร์ดี้ไปล่อแม่ตัวเองภาค2ก็ส่งที800ที่ถูกล้างระบบไปคุ้มกันตัวเองทั้งหมดทั้งมวลที่สร้างมาฮะไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงเรื่องราวใหม่และสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทีมมิลเลอร์เขาชอบไอเดียที่ให้จอห์น คอนเนอร์ตายมากๆเลยนะครับข้อแรกคือการที่จอห์นตายมันจะขับเคลื่อนให้ซาร่ากลายเป็นตัวละครที่มีความแค้นอยู่ตลอดเวลาและในขณะเดียวกันก็ยังคงติดภาพอดีตสุดโหดร้ายในหัวซึ่งช่วยทำให้ตัวละครขับเคลื่อนในมิติใหม่ที่ดีกว่าเดิมข้อที่2คือเมื่อสกายเน็ตถูกทำลายไปแล้วในภาค2นะฮะวันพิพากษาก็จะไม่เกิดขึ้นจอห์นก็จะกลายเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีเหตุผลใดๆกับเส้นเรื่องหลักแล้วทีมเลยเชื่อว่าคนดูคงไม่อยากเห็นจอห์นในฐานะคนธรรมดาอีกต่อไปก็เลยจากการฆ่าตัวละครนี้ทิ้งไปเลยฮะแต่สิ่งที่เจมส์ คาเมรอนและทีมคิดไว้นะครับมันไม่ได้ส่งผลดีกับคนดูเลยคนดูไม่ได้เห็นด้วยกับไอเดียของพวกเขานะครับมีแต่เสียกับเสียครับประเด็นนี้ถึงแม้จอห์น คอนเนอร์จะตายไปแต่ AI ตัวใหม่ก็เกิดขึ้นอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นการตายของจอห์นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าคุณรู้สึกเจ็บช้ำกับการได้เห็นจอห์น คอนเนอร์ตายแล้วตัวนักแสดงอย่างเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองหนักกับพวกเราอีกครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในวันที่ทีมงานติดต่อมาว่าอยากให้เป็น motion capture ตัวละครจอห์น คอนเนอร์แกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะแกเคยพลาดโอกาสรับบทนี้ไปอย่างน่าเสียดายแล้วในภาคที่3ครั้งนี้แกเลยมองว่าเหมือนสวรรค์ได้มอบโอกาสให้แกอีกครั้งพอแกมาถึงกองถ่ายทีมงานก็บรีฟแกสั้นๆเลยว่าผมอยากให้คุณเล่นเหมือนสมัยคุณอายุ14แต่ครั้งนี้คุณจะถูกฆ่าหน้าเอ็ดเวิร์ดที่ตอนแรกจากยิ้มนะฮะอยู่ดีๆก็ซีดเป็นไก่ต้มเลยฮะหลังจากแกถ่ายทำฉาก motion capture เสร็จทั้งหมดนะครับแกไม่เข้าใจว่าทำไมบทแกถึงลงเอยได้เร็วขนาดนี้ลึกๆแกเสียดายมากครับแต่อย่างน้อยแกก็ดีใจครับที่ได้มาสานต่อบทบาทที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตของตัวเองแม้จะเป็นช่วงเวลาอันสั้นและไม่ได้ดีมากก็ตามแม้เอ็ดเวิร์ดจะมองโลกในแง่ดีแต่คนดูส่วนใหญ่ที่ดูเรื่องนี้ไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะเพราะเมื่อหนังฉายออกไปก็ได้เสียงวิจารณ์ที่ค่อนข้างไปทางที่ว่ามึงทำมาทำไมนอกจากคนส่วนใหญ่จะมีปัญหากับบทจอห์นแล้วหลายคนยังเบื่อหน่ายกับความซ้ำซากที่จำเจของหนังฮะไม่ต่างอะไรกับการรียูสของเก่าในรูปแบบใหม่เลยเพียงแค่เปลี่ยนสกายเน็ตเป็นลีเจียนเปลี่ยนจอห์น คอนเนอร์เป็นแดนนี่ รามอสเปลี่ยนที 1000เป็นพี่หลุยส์ สกอตสู
ตรสำเร็จแบบเดิมเลยครับถ้าเอาส่วนที่ผมชอบของหนังเรื่องนี้นะแบบไม่นับภาค 3 4 5 นับว่าภาคนี้มันคือภาค 3 จริงๆผมชอบบท T800 ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นพัฒนาการของ T800 ในภาคนี้เยอะมากจากขุนสังหารเปลี่ยนกลายเป็น Family Man มีรักครอบครัวมีลูกมีเมียด้วยนั่นคือส่วนที่ผมชอบสุดของหนังแล้วที่เหลือผมไม่ชอบเลยบทซาร่าคอนเนอร์เนี่ยที่ผู้กำกับหรือเจมส์คาเมรอนเขาอวยนักอวยหนาเนี่ยนี่ว่าไม่ค่อยต่างจากภาค 2 เท่าไหร่นะครับไม่ได้พัฒนาไปเยอะมากอะไรขนาดนั้นส่วนตัวละครใหม่ที่เป็นผู้นำมนุษย์แทนจอห์นคอนเนอร์เนี่ยเขายังเขียนบิ้วมาไม่ค่อยดีถ้าเราเทียบกับตอนเปิดตัวจอห์นคอนเนอร์บทของจอห์นมันส่งกว่าครับมันไม่ผิดที่นักแสดงนะครับมันผิดที่บทในการนำเสนอตัวละครนี้จืดชืดไปหน่อยและคนเหล็กภาคนี้ยังปิดรายได้ทั่วโลกอย่างน่าผิดหวังด้วยครับจากทุนสร้าง185 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำรายได้ไปเพียง261 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับทำเอาสตูดิโอเจ็บหนักกันเลยทีเดียวและทำให้แผนการสร้างหนังคนเหล็กที่มันก็ดูไม่ค่อยคืบหน้าอยู่แล้วแทบจะเป็นการขุดหลุมฝังศพตัวเองไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับหากเราคาดหวังที่จะเห็นภาคต่อของหนังเรื่องนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะสร้างต่อคือน้อยนิดสุดๆเลยครับลินดาแฮมิลตันถึงกับให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเธอพอแล้วกับหนังเรื่องนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าจะสานต่อบทของตัวเองให้ไปต่อยังไงฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฮอลลีวูดถึงเอางานอะไรก็ตามที่มันจบดีอยู่แล้วมาขุดให้มันกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะเรื่องราวของคนเหล็กมันตันมากๆแล้วก่อนที่ลินดาจะปิดการสัมภาษณ์ไปแบบสวยๆด้วยคำตอบที่ว่าให้มันเจ๊งน่ะดีแล้วฉันจะได้ไม่ต้องกลับไปเล่นอีกส่วนทางฝั่งของผู้กำกับทิมมิลเลอร์นะครับแกออกมาเปิดเผยในหลายๆบทสัมภาษณ์ว่าหนังภาคนี้มันเจ๊งเพราะตัวแกทั้งนั้นแกมองว่าแกผิดเต็มประตูเลยเพราะการที่ชื่อของแกถูกติดในหนังมันเท่ากับว่าแกต้องรับผิดชอบทุกอย่างทั้งหมดที่เกิดขึ้นและความผิดพลาดนี้มันก็ยังคงฝังใจทิมมิลเลอร์จนถึงตอนนี้ฮะอยากให้ทุกคนมองว่าภาคจักรวาลหลักของคนเหล็กมันคือ1กับ2นะครับที่เหลือเนี่ยให้มองซะว่ามันคือโลกคู่ขนานถ้าคนเหล็กจะทำภาคต่อจริงๆนะควรจะต้องเล่นประเด็นที่เกี่ยวกับวันพิพากษาเหมือนภาค4หรือไม่ก็ต้องเล่นประเด็นโลกคู่ขนานเหมือน Terminator Zero ไม่อยากให้ขายตรงว่ามันคือหนังภาคต่อ Terminator นะครับอยากให้แบบขึ้นไปเลยว่าเนี่ยเป็นอีกจักรวาลคู่ขนานหรือมีแบบทฤษฎีหรือตัวละครสักตัวหนึ่งพูดไว้ในเรื่องก็ได้ว่าทุกไทม์ไลน์จะมีในอีกรูปแบบหนึ่งนะสงสัยกูเสพหนังมาเวลเยอะไปแล้วเหี้ยแต่การทำแบบนี้จริงๆมันลดเสียงด่าของแฟนๆได้นะครับคุณลองให้ภาค6เปิดเรื่องและขึ้นไตเติ้ลว่านี่คือโลกคู่ขนานอีกโลกหนึ่งของคนเหล็กสิไอ้ดราม่าที่ตัวละครหลักตายมันจะน้อยลงมากๆเลยครับเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าอนาคตแฟรนไชส์หนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรถึงแม้หลายๆครั้งเจมส์คาเมรอนมักจะออกมาบอกกับสื่อนะฮะว่าแกมีไอเดียสำหรับภาคต่อคนเหล็กตลอดเวลาแต่อย่างที่บอกครับว่าบางทีการที่หนังมันจบสมบูรณ์อยู่แล้วและยังดื้อดันที่จะทำภาคต่อไปเรื่อยๆยิ่งทำก็ยิ่งทำลายมากกว่าเดิมจนยุ่งเหยิงไปหมดการปล่อยให้หนังเรื่องนี้มันจบลงที่ภาค2อาจจะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมและทีมงานกราบขออภัยด้วยนะครับและอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันคนละ1 ไลค์หน่อยนะครับผมกับทีมงานจะได้มีกำลังใจทำคลิปยาวๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามช่อง JCB ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB The Fallen คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันได้นะครับ